นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง The Train News นะครับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP ที่ 9 นะฮะ EP ที่แล้วนี่ก็คือว่าเรื่องราวเนี่ยก็คือเหมือนกับแบบตัวของพี่เจนนี่หึงไรอันมากๆนะครับผมขณะที่ฝ้าของตัวของเต้กับบะหมี่เนี่ยก็เลิกกันอย่างเด็ดขาดแล้วนะฮะเพราะว่าเหมือนกับตัดใจเลิกกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วแต่บะหมี่กับพี่จูดี้นี่สิมีคนขัดใจเยอะเหมือนกันนะว่าตกลงจะเป็นอย่างนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูต่อไปแล้วกันครับ EP ที่ 9 ว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตให้ทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับฝึกงานเทอมนี้รับพี่ได้ไหม EP ที่ 9 ครับไปเลยหนูขอโทษนะคะบะหมี่จะขอโทษพี่ทำไมถ้าบะหมี่จะขอโทษอะไปขอโทษแฟนเราโน่นไอเต้มึงเลิกนั่งอมทุกข์สักทีได้ไหมวะมึงกินอะไรสักคำยังอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นได้ปะใช่กูขี้เสือกอะเสือกอยู่กับมันตอนมันร้องไห้จะเป็นจะตายแถมเสือกเห็นด้วยว่ามึงหายไปไหนตอนมันทำทุกอย่างให้มึงอะแต่รู้ไหมคำว่าแป๊บหนึ่งของเต้มันนานมากเลยนะสำหรับคนรออย่างเราอะพอแค่นี้กันไหมขอโทษนะถุงอะไรอะลองดูดิพี่จะเปลี่ยนรองเท้าเหรอคิดว่าพี่ใส่ได้เหรอไซส์นี้หรือไซส์รองเท้าใครกันแน่เท้าเด็กขนาดนี้ขอบคุณนะพี่เจนคุณไม่สามารถโทษแรงโน้มถ่วงได้เมื่อตกหลุมรัก You can't blame gravity for falling in love Albert Einstein EP นี้มันต้องคลั่งรักแน่ๆพูดมาขึ้นมาแบบนี้โอ้โหทุกคนคลั่งรักเราถุงเท้าสีชมพูรองเท้าคู่ใหม่โอ้โหโอ้โหเดินลอยมาเลย Gravity มันไม่สามารถจะฉุดรั้งเราได้อีกแล้วมันเดินอยู่บนดวงจันทร์
ชิบหายนะ ขอโทษของใหม่เหรอ ใช่ จะพาไปร้านไหน บินเยอะไปหน่อย บินเยอะไปหน่อย ตอนที่ 9 The Chosen One ครับคนที่เลือกแล้วอ่ะ ทายช่วยหน่อยดิ ก็บอกแล้วอย่าเอาแวดมารวม แล้วมันต้องบวกยอดไหนอะอันบนนี้เหรอ ใช่ แล้วพอบวกเสร็จก็มาดูว่าเลขมันตรงกับตอนที่รวมแวดไหม เชี่ยมึงฉลาดมากหรือกูฉลาดน้อยวะ อีเรื่องรวมบินนี่หลายตอนเลยนะ ยังไม่เห็นปลายทางของไอ้เรื่องรวมบินเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง มึง กูไม่เรื่องจะปรึกษา กูคงคุยกับมึงได้คนเดียวอะเรื่องเนี้ย สับสนแล้วพี่จูดี้ รู้ได้ไงอะ โห มันเดายากตรงไหนอะเมื่อคืนมึงเพิ่งเลิกกับไอ้เต้พอมาร้องไห้ฟูมไฟายเป็นชั่วโมงเอาจะร้องอีกแล้ว ออกไปร้องให้เสร็จแล้วค่อยมาใหม่ ได้กินกาแฟสักทีอ่ะ มา ชีวิตเริงรมย์ใครจะมาต่ออีก ทาย ให้ฉันเดานะ แกเพิ่งไปบอกชอบใครมาแน่ ทายรู้ได้ไงอะ เดาแม่นมาก ๆ แล้วพี่ใบหม่อนเขาว่าไงบ้างอะ พี่ใบหม่อน เขายังไม่ให้คำตอบแกชัดเจนอะดิ แกลองถามย้ำดูดิ มันถามได้นะเว้ยไลอ้อน จริงเหรอพาย แกถูกทุกอย่างผิดแค่พี่ใบหม่อนนั่นแหละพายเอ้ย เต้จะมาไหม ทาย โอ้ยไม่แดกแม่งเลยกระโปรงกาแฟ มีอะไรว่ามา คือมีเรื่องจะปรึกษา คือมึงไม่มีแฟนแล้วมึงอยู่ยังไงวะ ก็ปกติ ออกซิเจนเต็มปอด แขนขาเดินได้แกว่งได้ปกติ แล้วถ้าไม่ได้ดูแลตัวเองอะใครดูแลมึงวะ หมายถึงดูแลตอนไหน ถ้าตอนป่วย ก็หมอไง แล้วถ้าอย่างข้ามถนนเนี่ยมึงข้ามได้ใช่ไหม กูไม่ได้ตาบอดสี แล้วเท้ากูก็ก้าวได้เท่าคนอื่น แล้วอย่างเวลาแกะกุ้งเนี่ยมึงแกะยังไงวะ ก็ถ้ามึงจะไม่มีปัญญาแกะกุ้ง มึงก็แดกมันทั้งเปลือกกันแหละ เดี๋ยวกูล้างให้ก็ได้ แฟนดูแลทุกอย่างจนแบบเป็น เฮ้ย ง่อยไป ฟ้า แล้ว ฟ้าฝากสั่งยำให้ด้วย เดี๋ยวตามลงไปเร็วนี่มันจะพักเที่ยงแล้วนะ จะให้พี่ดูตอนเที่ยงเหรอ รบกวนด้วยนะครับ หวังว่าจะไม่ผิดอีกรอบนะอุ๊ยเนื้อตัวเลอะเทอะเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าไอ้รองเท้าแตะเนี่ย มันสมควรไหม วันๆลูกค้าเดินเข้าออกในออฟฟิศตั้งกี่เจ้า เขาจะมองออฟฟิศเรายังไงทำตามๆกันไปทั้งแผนกไม่รู้จักสอนกันบ้าง น่าจะเพราะว่ามันคล่องตัวกับการทำงานมากกว่านะครับ แล้วผมก็ไม่เห็นว่าการแต่งตัวแบบเนี้ยมันจะแย่กับงานตรงไหนเลย นี่ไง นี่ไง ที่ถามว่าแย่ตรงไหน อธิบายไปแล้วนะ ว่าแหวกตรงเนี้ยต้องคิดยังไง ทั้งแผนกเธอรวมๆกันเนี่ย พี่น่าจะสอนไปเป็น10 รอบแล้วด้วยซ้
ก็ยังจะผิดอีก ก็มันงานผมที่ไหนอะครับ ผมทำอาร์ตนะ งานเคลียร์บินของทีมอาร์ต ถ้าไม่ใช่อาร์ตทำแล้วให้ใครทำ ทีมเสื้อผ้าเหรอ พี่พูดดีๆก็ได้นะครับ ก็แค่อธิบาย จะได้รู้ว่าเรื่องบินนี่ก็งานเหมือนกัน รู้เอาไว้ด้วยเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีใครสอน เดี๋ยวไปแก้มาให้ครับ เป็นในฝึกงานที่ใจเย็นดีนะ แต่ฉันจะว่าหัวหน้าแผนกมากตอนนี้ พูดดีๆก็รู้เรื่องวะ ทำไมต้องให้เด็กฝึกงานทำเรื่องนี้ เรื่องสำคัญด้วยบางทีซีรีส์ก็ทำให้สุดโต่งกันไปนิดนึง เอาก่อนเลย เต้มาก่อน เต้เติมเลย ถ้าเติมเยอะ เอาก่อนเลย ไม่เป็นไร จะได้ เต้ เติมไหม เลย งั้น เดี๋ยวเรามาใหม่แล้วกัน เติมก่อนเลย เต้มันถอยแล้วอ่ะ ก็เติมดิ อย่ากวนได้ปะตีกับป้าบัญชีมาอีกอะดิ ดูจากสภาพแล้ว กูใส่รองเท้าแตะแล้วมันไปหนักหัวใครวะ มึงใส่รองเท้าดีๆยังแพงอย่างเงี้ย ฟอกขาวตัวเองเป็นคนดีได้เลยดิ แล้วไอ้เรื่องทุเรศที่ตัวเองทำไว้อ่ะ คนไม่สนใจเพราะอะไร แต่งตัวดีอย่างนี้เหรอ กูรู้ว่ากูผิด แต่ที่มายืนด่ากูแบบเนี้ย มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กูรู้สึกยังไงอะแล้วมึงรู้เหรอว่าที่ผ่านมากูพยายามมากแค่ไหนอะมึงเป็นใครวะมาตัดสินคนอื่นแบบเนี้ย เที่ยงนี้ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่กันไหม ไปดิ ไปดิ วันก่อนสองคนนั้นเพิ่งจะเปิดรีวิวดูอยู่พอดีเลย ไปไหม ไปเชียร์พี่ใบหม่อนต่อนะจ๊ะน้องพาย อุ๊ย นายมาทำอะไรเนี่ย น้องนายแฟนเก่าใครนะ พี่หม่อนเป็นไง สบายดีนะ ก็ ฉันก็ปกติอะเราเนี่ย หนักเบียร์นะคะ ช่วงเนี้ย เห็นแท็กมานี่วันเว้นวันเลยนะพระคุณ ก็นิดหน่อยอะพี่ ไม่หน่อยละค่ะขนาดนี้ แฟนเก่า ชัดเจน เสียงกระซิบ ตกลงมี เบา อะไร ๆชัดเจน ก็บอกว่า มา มีเรื่องปรึกษาไง ไลน์ไปตั้งแต่เมื่อคืนมันก็ไม่ตอบกูเลยต้องมาหาถึงที่เนี่ยออกไปกินข้าวด้วยหน่อยดิ ขอคุยหน่อย เอากรีนมาหน้าคล้ายกับออฟอยู่เนาะ ตกลงมีอะไร ก็บอกว่ามีเรื่องปรึกษาไง กูทักไปตั้งแต่เมื่อคืนมันก็ไม่ตอบ กูเลยต้องมาหาถึงที่เนี่ย ออกไปกินข้าวด้วยหน่อยดิ ขอคุยหน่อย กูไม่มีที่พึ่งแล้วจริงๆ มีแต่มึงเนี่ย เดี๋ยวพี่ฝากลองใช้เทมเพลตที่เพิ่งสอนไปอ่ะขึ้นสไลด์ MV ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวบ่ายๆกลับมาดู ไป แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้ค่อยไปกินข้าวกันนะ อุ้ยยาเขาก็แอบชวนเบาๆอยู่นะ ไป ไป อะไรของมึงเนี่ย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า แฟนใหม่ดีกว่าเสมอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แฟนเนี่ยสิ จุดที่น่ากังวลเนี่ย น่าจะเป็นเรื่อง CG ค่ะ ต้องสโคปไอเดียกับทางพุ่มกับก่อน ยังไงทางทีม
ฝากคุณจูดี้รันต่อด้านโปรดักชันทีนะคะ ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยก็เป็นตามนี้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะคุณจูดี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตัวดี้หนูขอโทษ ไม่ได้จดคอมเมนต์ช่องหลังเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรทำไม่ไหวอะก็ไปพักเถอะ ไม่เป็นไรค่ะ งานก็คืองาน งานก็คืองาน แต่ถ้าไม่ไหวเนี่ย ก็ช่างงานมันดิ หนูโอเค บะหมี่อยู่ในการดูแลของพี่นะ ถ้าไม่ไหวเนี่ย ก็แค่บอกพี่ ไม่ต้องพยายามทำตัวปกติหรอก ถูก คนมันเสียใจอะ อืม พี่รู้ปะเต้มันไม่เคยใส่ใจหนูเลยอะเวลาหนูโกรธมันนะ หนูก็ต้องหายเองทุกที เต้มันเป็นคนงอคนไม่เป็นนะพี่ หนูก็เลยต้องบอกมันว่าหนูโอเค แล้วก็หายเองทุกครั้งเลย เฮ้ย เพิ่งไปต่อขนตามาเช็ดแบบเนี้ยเดี๋ยวขนตาก็ลุกมาหรอก แต่ชอบพี่จูดี้ไปเถอะเขาดูใส่ใจเธอ เขาเข้าใจเธอทุกอย่าง ไม่เอาพอแล้ว ผู้ชายไม่มีความเข้าใจเลยแบบนี้หรอก มันมีเก่งอยู่แล้ว เรื่องดีเทลอย่างนี้น้อยผู้ชายน้อยคนที่จะเข้าใจ ต่อขนตามาอย่าเช็ดแบบนี้ พี่ใบหมอนเล่าเรื่องแฟนเก่าพี่เจให้ฟังหน่อยดิเขาเป็นแฟนกันจริงเหรอทำไมเขาดูสนิทกันจังเลยอะ บ้าไม่เอาขี้เมา ขี้เหมา มันเพื่อนกันมาก่อน ขี้เหมาไหมล่ะ ไอ้นายนะมันฝึกงานกับไอ้เจนรุ่นเดียวกันที่นี่แหละ แต่เขาจริงไอ้นายมันก็สนิทกับทุกคนนะ หรือว่าเขาจะรีเทิร์นกันวะพี่ มันออกไปนานแล้วเหมือนกันเนาะฉันคิดว่ามันต้องมีซัมติงแน่เลยกลับมาหาเจนเนี้ย ผมไปก่อนนะครับ รู้ว่าอย่าไปพูดที่ไหน เป็นเด็กฝึกงานเพื่อนโหพี่เจนนี่เด็กฝึกงานทุกหลายคนอยู่นะ ขวดแป้ง มีคนอื่นไหมเนี่ย นะครับ ออกไปหมด แล้วเวลามันติดนี่คือเอาออกยังไงอะครับ เราก็ใช้แป้งนี่แหละปัดออก น้ำหมูสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พอดีมีคอมเมนต์เพิ่มเติมเรื่องโปรดักช็อตที่ถ่ายเทสไปวันนั้นงานของคุณจอยอะค่ะ หลักๆก็ต้องตัดบางช็อตออกแล้วก็ต้องทำใหม่เพื่อถ่ายใหม่ ส่วนเรื่องระเบิดก็เขาบอกว่ามีแต่สีขาวควันสีขาวก็เลยอยากเพิ่มสี CI ของโปรดักเข้าไปด้วย จริง ๆ มันก็ไม่ยากหรอกนะ แต่ว่าทีมพี่มันรันงานอื่นไปแล้วไง เดี๋ยวให้ป๋านไปเอาของที่โกดังลาดพร้าวมาทำแล้วกันบอกดิใช้วันไหน ใช้วันนี้อะค่ะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมากลูก จะรีเทิร์นยูเทิร์นใคร แล้วมาทำดีกับผมทำไมวะเฮ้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 เอ๊ะ เมื่อกี้มึงพูดอะไรกับกูนะ ฮะทำอะไรอะป๋า อ๋อกูทาสีอะเลอะตัวไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเอาของในโกดังอีก แล้วมึงจะทำอะไร ว่าง จะว่าว่างก็ว่าง ทำงานเสร็จไปเป็นชาติแล้วไม่เห็นกลับมาตัวสักทีเลย งั้นไปนั่งรถเล่นกับกูป่ะแป๊บเดียว
อืม ห่วงมึงเกาะไอ้ดีนะเว้ย เรียกมาแต่ไม่คุยคืออะไร ตกลงมีอะไร คุยมาสักทีดิ กูจะรีบกลับไปตรวจงาน มึงซีเรียสจังวะ คือมึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูมาทำออฟฟิศเองได้สักพักแล้ว แล้วพอดีมันมีงานโฆษณาเข้ามาต้องพิชแข่งกันหลายเจ้า มึงยังอยากเป็นผู้กำกับอยู่ไหม กูอยากชวนมากำกับร่วม ถ้าได้งานนี้ก็เป็นพอร์ตที่ดีเลย กูติดสัญญาที่ออฟฟิศ คงออกมาทำงานนอกไม่ได้ งั้นแค่มาทำกูช่วยให้กูก็ได้ ช่วยทำพิชชิ่งเฉยๆเลย ไม่ต้องมาทำเต็มตัวก็ได้ หาคนใหม่ยากกว่าเจน มึงซิงกับกูที่สุดละ งานที่ออฟฟิศช่วงนี้ยุ่งว่ะ คงมาช่วยเต็มที่ไม่ได้หรอก กูขอมาแค่วัน2 วันก็พอ มานั่งช่วยกันทำนะเจน ถ้าไม่ใช่มึงก็ไม่ใช่ใครละ งานเนาะไม่ใช่รี เอเจ เทิ น ร์นอ ซี่ ยู่ นี้ แล้ว ทำแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย อืม มึงเก็บลงพอร์ตได้เลย ว่าไง อยู่โรงพยาบาลไหนอะเดี๋ยวพี่รีบไป กูไปก่อนนะ แล้วอากาศเป็นไงบ้างอะ พอเลยนะคะ ขอบคุณนะครับ เอาหูมอเตอร์ไซค์ล้ม ป๋าพี่เจน ใครใช้ให้ออกไปข้างนอก พี่บอกให้ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศไม่ใช่หรือไง คือ ผมเป็นคนพามันออกไปเองครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ใครชวน แต่พี่ไม่ได้สั่งให้ออกไป แกออกไปได้ยังไง พี่บอกให้รอที่ออฟฟิศ ก็พี่หายไปไหนมาตั้งนานนะที่บอกให้รอเนี่ยต้องรอถึงตอนไหน แล้วมันใช่เรื่องปะที่ออกไปโดยไม่บอกก่อนนะ ก็ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้ว แล้วมันก็เป็นแค่แผลถลอกอะไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่แผลถลอกอะถ้ามันรุนแรงกว่านี้จะให้พี่ทำยังไง เธออยู่ในความรับผิดชอบของพี่นะ กาแฟ6แต่เช้าโดนรองเท้า วันนี้โดนไม่ดีเลย เดินกับแผนกไหวไหมเนี่ย ไวครับพี่สบายมากครับ ก็อย่าไปจับมันดิ เสียใจนะเว้ยคนหนึ่างกูมันไม่ตายง่ายหรอก อยู่ขัดใจมึงได้อีกนานอะเป็นไรเนี่ยวะมี ฉันขอโทษ เรื่องอะไรอะ คือ งานไม่ได้วันนี้ มันยังไม่ต้องทำมันนี้ก็ได้อะฉันก็แค่โกรธแกมากๆ ก็เลยบอกน้ำหมูไปแบบนั้น จริงๆ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรต้องขอโทษแกกี่เรื่องอะอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นได้ปะ ใช่ กูขี้เสือกอะ
ตีกับป้าบัญชีมาอีกอะดิ ดูจากสภาพอะแต่ตอนที่ฉันรู้ว่าแกรถชนน่ะฉันเสียใจมากเลยนะเว้ยป๋าฉันขอโทษนะ ใจเย็น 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 ใจเย็นนะ คือ กูก็ต้องขอโทษมึงเหมือนกันน่ะ ว่าไง สาวนักรัก ไอ้เรื่องทุเรศที่ตัวเองทำไว้อ่ะ คนไม่สนใจเพราะอะไร แต่งตัวดีอย่างนี้เหรอ แล้วมึงรู้เหรอว่าที่ผ่านมากูพยายามแค่ไหนอะมึงเป็นใครวะมาตัดสินคนอื่นแบบเนี้ย กูโกรธแทนเต้จน ไม่ได้นึกถึงฝั่งมึงเลยอะขอโทษนะเว้ย โอ้ลองเวอร์ไปไหมนี่บะหมี่ไม่ใช่ผัวมึงนะเว้ย ฉันไปนั่งคิดมาแล้ว ใส่รองเท้าแตะแล้วมันผิดตรงไหน ก็เข้าใจนะว่า คนมองเข้ามามันคงสกปรกอะแต่กูไม่รู้จะใส่อะไรนี่ว่าเราก็รู้ว่าคนนอกคงไม่เข้าใจหรอกเอาจริงๆนะเว้ย กูยังเคยคิดเลยอะว่าหน้าที่มึงแค่สั่งขายลูกค้า ไอ้นี่ คือกูมองไอ้เต้นเพื่อนสนิทก็จริงนะเว้ย กูแคร์มันมากอะแต่ในมุมมึงอะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเจออะไรมา เพราะงั้นอะอะไรที่มึงทำแล้วมึงสบายใจอะมึงก็ทำไปเถอะ กูแม่งไม่รู้หาอะไรเลยว่ะ มึงเลิกด่าตัวเองได้แล้ว ให้มันเป็นหน้าที่ฉัน ทำตัวให้สมกับคาแรคเตอร์ทีมอาร์ตกับ AE หน่อยเว้ย แล้วกูก็แคร์มึงด้วย ในฐานะเพื่อนไม่สนิทอ่ะ พูดมากว่ะ ภาษากายดีเหมือนกันนะ เอามือจับเข่าแล้วค่อยเอามือขึ้นมาข้างบน กูอยากเฟิร์มกับร่วม ถ้าได้งานนี้ก็เป็นพอร์ตที่ดีเลย มึงยังอยากเป็นผู้กำกับอยู่ไหม มาแล้ว พิงหลังลงไปเลย เอ็นหัว แล้วก็หลับตาร้องไห้ไปกี่รอบเนี่ย ตาบวมมีกับเพิ่งต่อยเลย พึ่งต่อยไม่ร้องหนักขนาดนี้เลยพี่ วันนี้เจอแต่เรื่อง ถ้างั้นวัน2 วันเนี้ย ไปพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมไว้พร้อมเนี่ย ค่อยกลับมาลุยงานต่อ โอเค แบบนี้พี่จูดี้ก็ไม่มีคนช่วยทำงานนะดิ ก่อนมามีจะมาพี่ก็ไม่ได้มีคนช่วยนี่ คือจะบอกว่าพอหนูเข้ามาก็เป็นภาระเลยว่างั้น ไม่ใช่ บะหมี่เนี่ยเก่งจะตาย เนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วยทำเอง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ช่วยทำเอง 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 เดี๋ยวพี่ช่วยทำเ
เหมือนอุลตร้าแมนเลย อีกแล้วโมเมนต์อีกละเรามันก็อย่างเงี้ยพี่จูดี้เราทำให้เด็กเขาชอบแล้วนะ พี่จูดี้ถ้าหนูจะบอกว่าหนูอยากรู้จักพี่ให้มากขึ้น อยากลองคุยกับพี่ พี่จะโอเคไหม เพราะว่าตอนนี้หนูรู้สึกสบายใจจริงๆที่ได้อยู่กับพี่ พี่จะวิ่งหนีไหมพี่จูดี้ ถ้าพี่ไม่โอเคไม่เป็นไรก็ได้นะคะ พูดสักคำหรือยังว่าไม่โอเค มีไปดึงเด็กเข้ามาแล้วนะ โอ้ยคู่นี้ไปก่อนคู่หลักอีกอะ Please. Well, thank you very much, Kunjoy. We hopefully having good news soon. Yeah, we will keep contact. That would be great. Okay. Thank you and Thank you. have a good day. Yeah. เปาเรื่องงานซ่อมของลูกค้า พี่ขอเลื่อนเป็นวันจันทร์ แล้วก็อย่าลืมทำ OT ให้กับฝ่ายอาร์ตเพราะว่าเขาต้องเข้ามาเตรียมงานล่วงหน้า บอกปรางให้ช่วยสั่งข้าวล่วงหน้า เพราะว่าพี่รู้สึกว่าวันอาทิตย์เนี้ยไอหมูมันจะพาลูกมาด้วย โอเค ขอบคุณมากเปา ใส่ใจทุกคนมีไหมนี่คือหัวหน้าที่ดีนี่ ดูเหมือนจะเดินไปวันๆนะแต่เขาสังเกตเลยทุกคน โอ้โหกูโคตรเหนื่อยเลยวันนี้ มันนอนอะไรตรงนี้ โอ้ยวันนี้กูเหนื่อยมากเลย ผมเพิ่งเคยเห็นพี่เวอร์ชันประธานบริษัทเนี่ย แล้วมึงนี่ซื่อดีว่ะ พี่อย่าถือสามเลย ผมคนต่างจังหวัดอะพี่ เอาให้กูแค่บอกว่ามึงซื่อว่ามันเกี่ยวอะไรกับภูมิลำเนามึงวะ เวลาที่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะผมชอบเผลอโทษเรื่องพวกนี้ทุกทีเลย ถ้าเรียนในกรุงเทพผมจะเก่งกว่านี้ไหม ถ้าเป็นคนรวยคนจะใจดีด้วยกว่านี้ไหม จะโดนดูถูกน้อยกว่านี้ไหม นี่กูเป็นคนเชียงใหม่นะเว้ย แล้วกูก็จบโรงเรียนวัดแถวใกล้บ้านด้วย แล้วพี่มาต่อมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพเหรอครับ ใช่ แต่กูเรียนไม่จบ กูก็ลาออกมาแล้วก็มาทำงานกับทีมพร็อพก็ฝึกงานกับพวกพี่ๆในกองถ่าย โอ้โห กูโดนด่าเช็ด แต่ว่าเรื่องอะไรที่กูทำไม่เป็นนะ กูก็ทำจนกระทั่งกูทำเป็นอะโอ้เฮ้ยอ้าวของโปรดกูเลย นี่อะไร สาคูไส้หมูนี่หว่า เฮ้ย ขอกินหน่อยนะ กินได้เลยครับ น้ำหมูให้มาครับพี่ ว้าว ไม่ได้กินนานมาก มึงจำวันที่มึงสัมภาษณ์วันแรกได้หรือเปล่าที่ไอ้หมูถามมึงเรื่อง มึงทำอะไรได้ดีที่สุดแล้วมึงก็ตอบว่า มึงทำเงาะกระป๋องได้อร่อยกว่าที่ขายตามห้าง โอ้
อ้นั่นมึงอธิบายอย่างชัดเลย วิธีการเลือกเงาะ วิธีการคว้านเม็ด แช่น้ำเชื่อมยังไง แล้วทำยังไงถึงจะให้เนื้อเงาะเนี่ยเวลาแช่น้ำเชื่อมแล้วออกมาแล้วกินได้อร่อย แต่ผมไม่ได้อยากทำเงาะกระป๋องขายนี่พี่ ฝันของผมมันเพ้อเจ้อกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ ผมอยากมีชื่อในเอ็นเครดิตหนังฝรั่งครับ อยากทำหนังสวยๆแบบสปิลเบิร์กอะ เอ้า แล้วเพ้อเจ้อตรงไหน อื้อหือ สปิลเบิร์กมันทำเงาะกระป๋องแบบมึงได้ปะ ป๋ามึงอย่าคิดว่าตัวเองมึงไม่เก่งพอทีวะ มึงอย่าให้คำพูดคนอื่นเนี่ยมาตัดสินมึง พยายามทำต่อไป แล้วต่อไปไม่ว่ามึงจะเป็นสปิลเบิร์กหรือว่ามึงจะไปทำเงาะกระป๋อง มึงก็ทำได้ดีกว่าเดิม ไว้มึงทำหนังนอกเมื่อไหร่ กูจะซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรงแล้วกูจะนั่งรอดูชื่อมึงตอนเอ็นเครดิต ขอบคุณนะครับพี่โจ กินได้อีกนะครับพี่ เฮ้ยไอ้นี่แอร์พอร์ตกูนี่ โอ้โห กูหาเป็นปีเลยนะนี่มึงเจอที่ไหนวะ ผมเพิ่งเจอพี่ อ๋อเลยโอ้โห ที่เราว่าคำพูดคำเดียวของคนบางคนเปลี่ยนชีวิตเราไปทั้งชีวิต ไอ้หมูทีมอาร์ตมันมาขอโทษพี่น่ะ มันบอกว่ามันผิดเอง ที่ไม่ว่างสอนเด็กฝึกงานให้เคลียร์บิน จนมาเดือดร้อนพี่ พี่ก็บอกมันไปแล้วล่ะ ว่า พี่ก็ปากไม่ดีเองอะเวลาเห็นงานไม่เรียบร้อย ถ้ามันผิดพลาดไปบริษัทก็เสียหายเยอะ ขอโทษที่พูดไม่ดีด้วย โอ้โหเคสนี้เนี่ยมีเคสตัวอย่างให้ดูเลยอะ พี่ขอโทษนะน้องป๋า ผมก็ขอโทษนะครับ ผมเองก็พูดใจแย่ งั้นคุณป้า คุณ เรียก พี่ พี่ได้ไหม ได้ครับ งั้นคุณพี่ช่วยสอนผมในแบบที่ถูกต้องได้ไหมครับ อุ้ยเป็นเส้นเรื่องที่ดีมาก เป็นเส้นเรื่องที่ให้อะไรหลายอย่างมาก เดี๋ยวจะพูดในตอนจบ ลาเต้ ทำไมถึงออกไปแบบนั้นน่ะ เขาบอกไปแล้วว่าทำงานเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากไปนั่งรถเล่น สาบานดีว่าไม่ได้โกรธอะไรพี่ ไม่โกรธหรือว่าไม่กล้าสาบาน
พี่ออกไปคุยงานมา ไม่ได้หายไปไหนเลย เดี๋ยวว่าคุยจบแล้วก็กลับ กระเป๋าพี่ยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลยคราวหลังเนี่ย ถ้าอยากรู้อะไรก็ถาม ไม่ใช่คิดไปเองแบบนี้ รอคิดเองตั้งแต่ตอนขึ้นลงดวงจันทร์แล้วแหละเมื่อเช้าตอน ค มาน ทำงาน ที่ชื่อว่านาย เป็นใครเหรอครับ นายเคยฝึกงานแล้วก็ทำงานที่นี่ แล้วก็ใช่ นายเคยเป็นแฟนเก่าพี่ แต่ว่าก็เลิกกันมา5 ปีแล้วนะ พี่ไม่เหลือความรู้สึกอะไรให้มันแล้ว พี่พูดจริงใช่ไหม จริงดิ พี่เคยโกหกเราด้วยเหรอ พี่คิดยังไงกับผมอะมีความรู้สึกอะไรที่ว่านั่นกับผมบ้างไหม ที่ว่านั่นคืออะไรล่ะลูกคำถามไม่เคลียร์ขอถามใหม่พี่ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรกับเราเหรอ อ่ะงั้นทำให้เขารู้สึกหน่อยสิ ขอรู้สึกหน่อยสิ พี่ไม่ก่อคนที่ไม่รู้สึกอะไรด้วยหรอกนะ บ๊ายบายนึกว่าอะไรนึกว่าจูน แล้วพี่รู้สึกอะไรอ่ะ อะ ทำตัวดีๆก่อน เดี๋ยวจะบอก ขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจ เป็นเด็กดีก่อนเดี๋ยวพี่บอกสักที EP 9 เนี่ย Brian after work หลังเลิกงานนะ Brian เต้โอเคไหม ทุกคนเรามีคำถาม มาอยากตอบ กลุ่มจะได้ไม่เงียบ พอดีเลย วันนี้ตอนเปิดดราฟต์แรกของงานฮีโร่อะลูกค้าบอกไม่ชอบสีกำแพง เพราะขัดกับสีมงคลอะไรก็ไม่รู้ แต่พี่ใบหมอนเขาก็โอเคนะ บอกจะให้ฝั่งโค้ชจัดการ ก็เลยงง ไม่ต้องถ่ายใหม่หรอ มันจะแก้ไง อ๋อ อันนี้กูตอบไม่ได้ว่ะ จิ้มสี ใช่ แก้ใหม่ มันแก้ในโพสต์ได้ ไม่ต้องถ่ายใหม่ ทำได้ด้วยเหรอ ทำได้ดิ จริงๆ พวก CG ไม่ได้ทำแค่กราฟิกพิเศษอย่างเดียวนะ แต่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างถ่ายทำในกองได้ด้วย หรืออย่างที่มึงบอก ลูกค้าไม่ชอบสีกำแพง เราก็แค่ทำให้ตรงตามบีฟลูกค้าที่สุด ยิ่งทำได้ดี เครดิตก็จะดีขึ้นแบบงบไม่บานปลาย เดี๋ยวกูส่งให้ดู มันมีงานซีรีส์ที่รุ่นพี่กูเคยโชว์ให้ดู มันก็จะมีปัญหาพวกนี้แหละ ยิบๆย่อยๆ จะได้ไม่ต้องลงทุนไปถ่ายใหม่ มึงก็จะได้ยินบ่อยๆ คำว่าเดี๋ยวไปแก้ในโพสต์ งานโพสต์ คำนี้ได้ยินทีไรนะ คนลุกทุกทีอ่ะ งานภาพดีทุกที โห สุดยอดอ่ะ บางอย่างดูเหมือนจะแก้ไม่ได้เลย ฝั่งโพสต์แม่งอย่างตึงอาจารย์ จริง มันก็ช่วยกันทุกชั้นทุกแผนกนั่นแหละ ฝั่งโปรดักชันก็หนัก แม้แต่ AE ก็หนัก เต้โดดร่มไหมเพื่อน เดี๋ยวกูซับให้ เอาดีก็แต่มึงมีแขนเดียวอ่ะ จะเล่นไงอ่ะ กูเล่นได้ บะหมี่
เวลเวตติ้นที่มึงเคยบอกกูของอะไรนะ กูทักส่วนตัวไปนะ ไอ้เต้มาทำอะไรวะ มันอกหักอะนะ แบบนี้แล้วเมื่อไหร่มึงจะ move on ได้ กูยังคิดถึงเขาอยู่อะ ง้อเหอะลองดู เขาไม่น่ารอผมแล้วอะพี่ แล้วมึงลองหรือยังอะ ฮัลโหล ใครมานะพ่อ ที่ออฟฟิศแกเขามาถ่ายรูปช่วยจัดเสื้อผ้าหน่อย พี่มาได้ไง มึงเข้าไปใกล้ไรอันกว่านี้หน่อยดิ ฉันรู้แล้วว่าแกชอบใคร ใบหม่อน โอ้ย โอ้น้องพายทำเสียเรื่องตลอด ตัวอย่างต่อไปผมไปบุกถึงบ้านแล้วนะจ๊ะจัดเสื้อกัน ไม่ชอบเส้นเรื่องของบะหมี่เต้แล้วก็จูดี้แล้วอะรู้สึกแบบเดี๋ยวก็เต้ต้องแบบไปขอคืนดีกับจูดี้ขอคืนดีกับบะหมี่อีกใช่ไหมทั้งที่บะหมี่ตอนนี้เลือกที่จะเรียนรู้ศึกษากับพี่จูดี้ไปแล้วว่าถ้าเลือกมันจะเหมือนที่พี่แฮมเคยบอกไปว่าสุดท้ายเขาต้องให้ตัวของเต้กลับมาคบกับบะหมี่ให้ได้เพื่อให้สิ่งที่ถูกควรเป็นสิ่งที่ถูกเพื่อไม่ให้จูดี้ดูผิดเพื่อไม่ภาพมันดูแย่ไปกว่านี้อย่างเงี้ยแต่การที่เขาไปง้อกันในจังหวะที่อีกคนนึงรับความรู้สึกอีกคนนึงไปแล้วอ่ะเราไม่รู้เขาจะเล่าแบบไหนอ่ะเราไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ละกันรู้สึกว่ามันขอดูก่อนละกันว่าเขาจะเล่นแบบไหนแล้วค่อยพูดอีกทีนึงดีกว่าไม่อยากจะเดาไปก่อนนะแต่รู้สึกว่าแบบคนอีกฝั่งหนึ่งเขา move on ไปแล้วแล้วอย่างนึงเราจะไปดึงเขากลับมามันไม่ง่ายเลยอย่างเงี้ยนอกจากว่าพี่จูดี้สุดท้ายรู้สึกว่าการคุยกันแล้วมันไม่ใช่จริงๆแต่มันก็แย่อยู่ดีอ่ะเราเลยไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ของคู่เนี่ยจริงๆแล้วทางค่ายต้องการแบบไหนนะต้องการไปสร้างคู่ใหม่เป็นคู่ของกระปุกหรือพี่พลอยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราว่าไม่เวิร์กถ้าจะมาทางแบบนี้นะฮะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ตั้งใจแบบนั้นตั้งใจแค่เป็นเส้นเรื่องเพื่อให้ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วว่าก็อาจจะโอเคก็ต้องรอดูว่าเรื่องต้องการจะเล่าแบบไหนนี่เก็บไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า EP นี้นี่ตึงมากเหมือนกันเพราะว่าตัวของจูดี้เองเนี่ยก็กับบะหมี่เองก็เหมือนกับบะหมี่ก็เหมือน move on เนาะแล้วก็อยากจะคบกับพี่จูดี้ก็เปิดโอกาสให้คบได้ด้วยนะจริงๆก็ถามว่าไปได้ไหมไปได้เพราะว่าบางทีในภาวะแบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังวิ่งตามใครบางคนอยู่แล้วเขาไม่วิ่งตามเราเลยเราเหนื่อยเหลือเกินเราท้อเหลือเกินกับอีกคนนึงอยู่ดีเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะผิดแหละที่รู้สึกว่าเราแบบไม่ยอมบอกเลิกคนเก่าก่อนแต่จังหวะนั้นนะหัวใจของคนเราบางทีมันไม่รู้หรอกครับว่าเรากำลังชอบใครอยู่หรือไม่ชอบใครอยู่เราอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่าตกลงเรารู้สึกดีกับใครแล้วจะเดินไปบอกเลิกคนเก่าแต่เพิ่นว่าคนเก่าเนี่ยมาจับได้ก่อนว่าเรากำลังจูบไปอีกคนนึงอยู่ถามว่าผิดไหมมันผิดแน่นอนแต่บางทีเราอาจจะไม่พร้อมด้วยซ้ำเพราะเราไม่พร้อมด้วยซ้ำว่าเราคิดว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรหรือเราเลือกอะไรในจังหวะที่แบบนั้นบางคนอาจจะบอกว่าก็คุณชอบคนแรกอยู่แล้วคุณจะมาลังเลอะไรกับคนใหม่ใช่ปะแต่หรือว่าสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างบะหมี่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขากำลังวิ่งตามของคนหนึ่งที่เขาวิ่งตามไปไม่ถึงสักทีเขาดูแลอย่างดีตลอดเลยแต่ไม่เขาแค่ต้องการความรู้สึกดีบางอย่างกลับมามันไม่ได้พี่ยกตัวอย่างของเคสเพื่อนพี่แล้วกันคือเพื่อนพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างเปย์ทุกอย่างของแฟนนะดูแลทุกอย่างหมดเลยแทบจะแบบทำทุกอย่างให้เขาไม่ต้องการอะไรเลยต้องการแค่คำว่าขอบคุณต้องการแค่คำรู้สึกว่าบางครั้งรู้สึกว่าฉันได้ทำรู้สึกขอบคุณหรือรู้สึกแบบดีใจที่ฉันได้ทำอะไรให้เธอบ้างแต่อีกฝั่งหนึ่งเขากลับรู้สึกว่าเขารับอย่างเดียวรับแล้วก็เรียกขอเพิ่มตลอดโดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาขาดอะไรไปเขาต้องทำอะไรบางอย่างหรือเปล่ากับสิ่งนี้อะไรเงี้ยจนสุดท้ายวันหนึ่งเพื่อนพี่ก็บอกไปว่าฉันไม่โอเคกับสิ่งนี้นะฉันแค่ต้องการขอบคุณที่ได้จากเธอแต่เธอไม่เคยให้ฉันเลยพูดอย่างนี้อยู่3ทีสุดท้ายเพื่อนพี่ก็เหลืออดแล้วเพื่อนพี่รู้สึกว่าโอเคฉันคงต้องเลิกกับแฟนฉันแล้วเขาก็ระเบิดตู้มาเลยแล้วก็เลิกแต่ตอนที่เขาจะเลิกจังหวะนั้นที่เขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะเลิกมันเป็นจังหวะที่เขาคิดมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วว่าจะเลิกซึ่ง 3-4 เดือนนั้นเขาเริ่มเปิดโอกาสตัวเองให้ไปเจอใครคนใหม่ซึ่งสิ่งเนี้ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเลิกกันนะแต่มันก็เป็นความเห็นแก่ตัวของคนแหละที่รู้สึกว่าทำไมถึงฉันเดินไปบอกอีกคนนึงไม่ได้ว่าฉันอยากจะเลิกกับเธอฉันไม่อยากจะไปกับเธอต่อแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่า1อาจจะมีพันธะบางอย่างที่รู้สึกว่าเราก็เห็นใจเขาเราก็ผูกพันเขาเราก็ไม่อยากให้เขาเสียใจมันมีความรู้สึกที่มันปนกันอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าฉันยังไม่อยากเลือกที่จะเดินออกไปจากเขาเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะคบเป็นแบบเพื่อนไปเรื่อยๆได้ก่อนได้จนสุดท้ายวันนึงมันอาจจะเป็นวันที่ฉันรู้สึกว่ามันเบื่อแล้วจริงๆถึงค่อยบอกเลิกมันก็กลายเป็นรั้งกันอยู่แบบนั้นนะแล้วก็อีกอย่างนึงอีกลึกๆก็อยากจะให้โอกาสเขาด้วยว่าเขาจะกลับตัวได้มันเลยเป็นภาวะของความแบบนี้แต่ถามว่าเขาเปิดให้ใครเข้ามาแบบ 100% ไหมก็ไม่แต่เผอิญว่าอยู่ดีมันก็มีคนนึงที่เข้ามาหาเขาแบบค่อยๆเข้ามาจนเป็นความสบายใจให้กับเขาจนรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นความสบายใจแปลกๆว่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนใจเขาไปทางนี้มากกว่าทางนี้ละสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาเตรียมจะไปบอกเลิกคนนี้แหละแต่เผอิญว่าคนนี้เป็นแบบเป็นแฟนเขาก็ช่างสืบไงก็ไปสืบได้ว่าคนเนี่ย2 คนเนี่ยคุยกันอยู่ทีจริงๆแล้วในฐานะเพื่อนตอนนั้นเตรียมจะบอกเลิกอยู่แล้วแหละแต่ไม่ได้พูดออกไปสุดท้ายกลายเป็นว่าภาพออกมามันกลายว่าเขาผิดเพราะว่าเขาไม่ได้ไปบอกเลิกเนาะกลายว่าเขากำลังเตรียมจะไปบอกเลิกแต่อีกคนนึงจับได้ก่อนว่ามีคนอื่นหรือมีคนที่กำลังคุยอยู่ซึ่งคนที่คุยอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยแบบเป็นแฟนกันเลยนะแค่คุยแค่รู้สึกว่าคนนี้รู้สึกดีอยากจะเตรียมไปบอกเลิกเพื่อจะมาสานสัมพันธ์คนนี้ต่อพัฒนาความสัมพันธ์ต่อมันกลายเป็นว่าภาพมันกลายเป็นแบบนั้นแล้วสิ่งที่มันออกมาก็คือมันก็จะมองว่าเพื่อนพี่เป็นคนไม่ดีเนาะเพื่อนพี่เป็นคนที่ไปมีคนอื่นก่อนเพื่อนพี่ไปคุยกับคนอื่นก่อนทำให้รู้สึกว่าการสุดท้ายก็เป็นเหตุให้การเลิกกันว่าเธอไปมีคนอื่นก่อนจริงๆแล้วถ้าหากว่าต้นตอคืออะไรบางทีต้นตอคือมันเพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันอยากจะเลิกกับเธอบางทีคนที่มาบอกเลิกก่อนหรือคนที่รู้สึกว่าไม่ดีกับมันไม่เคยถามตัวเองว่าตัวเองทำไม่ดียังไงหรือตัวเองทำไม่ดีอะไรหรือเปล่าในความสัมพันธ์ 2-3 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์ตัวนั้นเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพี่จะไม่จัดใครเลยว่าเพื่อนพี่ผิดหรือแฟนเขาผิดมันเป็นเรื่องของคน2 คนที่เขาต้องเคลียร์กันเองมันไม่มีใครรู้ถูกผิดไปหมดหรอกนอกจากตัวของเขาเองเนาะงั้นเราเป็นคนนอกเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปโกรธใครคนใดคนหนึ่งขนาดนั้นนั่นคือสิ่งที่ป่ากำลังทำอยู่คือป่าโกรธบะหมี่มากๆเลยเพราะรู้สึกว่าไม่โอเคและเช่นกันพี่ว่าหลายๆคนดูก็อาจจะโกรธมากๆเลยว่าที่บะหมี่ทำแบบนี้แต่อย่างนึงคือพี่อยากจะให้รู้ว่าแต่ละคนมันมีเหตุผลของตัวเองซึ่งเต้ก็น่าสงสารเหมือนกันที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเต้แต่มันก็โทษตัวเองซะหมดแล้วว่าเพราะฉันเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างมันจบลงบะหมี่เองก็ไม่ได้โทษตัวเองหรอกก็โทษแต่ว่าเพราะฉันไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการกลับมาบ้างเลยมันคือความต้องการที่มันไม่เท่ากันนะคะแล้วพอวันนึงไปเจอคนที่รู้สึกว่าเขาให้ความต้องการที่มันได้ดีกว่าเขาใส่ใจไปกระทั่งว่าอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวขนตาจะหลุดอะไรเงี้ยซึ่งผู้ชายคนไหนจะทำแบบนี้ได้หรอกมันก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาควรจะไปเลือกทางไหนอะไรเงี้ยงั้นมันเลยบอกว่าความรักบางทีนะพูดบอกว่าเลิกกับคนเก่าก่อนไปคบกับคนใหม่มันง่ายนะแต่บางทีมันเป็นจังหวะคาบเกี่ยวประหลาดบ้าๆแบบนี้แหละที่ทำให้รู้สึกว่ามันดูเป็นคนไม่ดีไปในสายตาคนอื่นแต่จริงๆแล้วคนเจ้าตัวเท่านั้นที่รู้ถ้าไปแบบแบบไปแอบมีคนอื่นเลยคบคนอื่นซ้อนเลยแบบเนี้ยเราว่าโคตรน่าเกลียดเลยแต่ถ้าจังหวะพวกคาบเกี่ยวประหลาดแบบนี้แบบรู้สึกดีกับคนนี้แล้วรู้สึกแล้วว่าถ้าฉันอยากจะสานสัมพันธ์คนนี้ต่อฉันต้องหาเวลาไปบอกเลิกคนเก่าแล้วบางทีจังหวะเตรียมจะบอกเลิกนี่แหละแต่คือไอการที่จะไปบอกเลิกคนเก่ามันมองเรื่องหลายแบบเนาะมันก็มองเลยว่านี่ก็แกไปแอบคุยกับคนนี้ก่อนแล้วไงจนแกรู้สึกดีกันถึงมาบอกเลิกแต่ว่าใจแกมันไม่อยู่กับเขาแล้วทำไมแกไม่บอกเลิกเขาก่อนคือบางครั้งคนเราบางทีแบบเราไม่รู้เลยว่าหน้างานตรงนั้นมันตัดสินใจอะไรแล้วความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะมันถึงว่ามีคำประโยคบอกว่าบางทีใจเราเป๋ไปได้ทำไมพี่แฮมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าพี่แฮมดูดวงมาหลายคนมากๆไม่ต่ำกว่า2-3แบบถ้าดูดวงแล้วความรักไม่ได้ต่ำกว่า500 ดวงนะพี่จะเจอเคสแบบนี้เยอะมากเลยว่าใจมันเป๋ไปหาอีกคนนึงและไพ่จะเตือนกลับมาว่าจริงๆแล้วที่คุณเป๋เพราะว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกแค่หวั่นไหวหรือคนที่มาใหม่มันตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตคุณแต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตคุณจริงๆก็ได้นะให้คุณกลับไปคิดอีกทีเพราะจริงๆแล้วคนที่รักคุณมาตลอดอาจจะตอบโจทย์ในชีวิตคุณมากกว่านี้ก็ได้แต่คุณแค่ไม่คุยกับเขาตรงๆว่าคุณต้องการอะไรสุดท้ายแล้วเขาก็กลับไปคุยกับเขาคนนั้นตรงๆว่าเขาต้องการอะไรสุดท้ายก็ตอนนี้ก็เป็นคู่กันมาต่ออีกหลายปีต่อมาเลยเนาะคบกันมาจนแต่งงานกันแล้วคือความรู้สึกคือบางทีมันเป็นแค่จุดที่เผลอไผลอะไรบางอย่างไปซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันผิดแต่ถามว่ามันเป็นจุดที่แบบมันใช่ไหมที่บอกว่าต้องเป็นเลิกกับแฟนก่อนเพื่อจะมาคบคนนี้มันก็ไม่ใช่เพราะว่าบางทีคนบางคนคบกันมา5 ปี10 ปีบางทีความรู้สึกคือไม่บางทีเราอาจจะกำลังคุยกับตัวเองอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยเราเผลอไปหรือเปล่าจริงๆแล้วเราก็รักแฟนเรามากแค่ไหนหรือเปล่าลองกลับไปทบทวนตัวเองอีกทีสิมันมีเวลาให้เราได้ทบทวนหรือได้คิดไงแต่สายตาคนอื่นจะมองว่านี่คือความผิดมันต้องเลิกกันมันต้องหยุดความรักก่อนเมื่อคุณมีใจให้คนใหม่แล้วคุณรักคนใหม่มากกว่าคือเข้าใจนะในอุดมคติแต่บางทีในความเป็นจริงบางทีมันทำกันไม่ได้เนี่ยเหมือนคนมันยังมีกิเลสอยู่คนมีความต้องการอยู่คนมีความโลภอยู่ถามว่ามันไปถึงขั้นปัญหาไหมสำหรับบางคนก็อาจจะใช่เลยมันบอกมันขึ้นอยู่แต่ละเคสมากเลยว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าสมมติเคสบางเคสมันแบบหูเร็วจริงๆที่คุณไปคบใครซ้อนมาอย่างเงี้ยพี่เคยเปิดไพ่มาก็บอกเลยว่ามึงเร็วขนาดนี้มึงเลิกกับเขาเถอะมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพี่เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่บางทีเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากๆเลยมันอยู่ที่เคส by เคสจริงๆแต่เคสแบบเนี้ยถามว่าตัดสินบะหมี่ผิดได้ไหมพี่ยอมรับว่าบะหมี่ผิดนะในเรื่องนี้
แต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าบะหมี่ก็ทุ่มทุกอย่างมาเหมือนกันสำหรับเคสของเต้นะไม่ใช่เขาไม่ทุ่มเลยเขาพยายามมาสุดๆแล้วจริงๆแต่แค่เขายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรในจังหวะนี้ใจเขาอยากจะยื้อเต้ไว้แหละไม่ได้อยากจะฉุดรั้งเต้ไว้ไม่ได้อยากจะเหมือนกับว่าเหมือนกับผลักเต้ออกไปจากชีวิตนะเขาเลิกกับเต้เขาก็เสียใจเหมือนกันแต่คือเขาแค่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยเขาจะยื้อเต้ไว้ได้ไหมแต่เพิ่งว่าเต้ให้คำตอบเหมือนกันว่ายื้อไม่ได้มันก็เลยเป็นแบบนี้มันไม่มีความสัมพันธ์อยู่ที่2ฝั่งเนาะถ้าสมมติเต้บอกว่ากลับมาคบฉันเถอะฉันอยากจะอยู่กับเธอต่อขอให้โอกาสฉันอีกทีได้ไหมแล้วว่าบะหมี่ก็เลือกที่อยู่กับเต้แล้วบะหมี่ก็อาจจะยอมรับและขอโทษว่านั่นคือความที่ฉันรู้สึกผิดและฉันเผลอใจไปเราว่ามันก็อาจจะคุยกันได้ก็ได้เนาะแต่แค่เต้เลือกที่จะบอกว่าเลิกกันเถอะเองอ่ะงั้นบางทีความสัมพันธ์เราไม่รู้ว่าใครผิดมากกว่าใครเราไม่ได้เป็นคนตัดสินเราว่าเรื่องพยายามจะบอกว่าเนี่ยเราคนดูพยายามทำตัวเหมือนป๋าอยู่ว่าเราไปตัดสินอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันควรจะจบแบบไหนควรจะเป็นแบบไหนทั้งที่จริงมันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเรามันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่ต้องคุยกันเองแต่ในมุมของพี่แฮมไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามถ้าหากจะนำเสนอคู่จูดี้กับบะหมี่ในความเป็น GL แบบคู่จะเชียร์พี่พลอยกับคู่ของกระปุกแค่บอกว่าแนวทางนี้ไม่เวิร์กเพราะว่ามันมีความสีเทาอยู่ตรงนั้นน่ะซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ในการจะแนะนำมุมของตัวละครคู่ใหม่เท่านั้นเองโอเคประมาณนี้นะคู่นี้เรื่องนี้จบไปแล้วพอทีนี้มาคู่หลักของเราเนี่ยก็คือพี่เจนเนาะกับตัวของไรอันจริงๆมันก็คือการที่ไรอันน่ะเป็นคนที่ต้องการการแสดงออกแต่พี่เจนเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเราเห็นนะไรอันเขามีภาพในหัวเต็มไปหมดเลยโอ้โหเดินออกมาเนี่ยใส่รองเท้าคู่ใหม่ก็เดินอยู่บนดวงจันทร์ลอยได้ทุกอย่างมันโฟลตหมด gravity ไม่สามารถจะฉุดรั้งความรักของฉันได้แรงโน้มถ่วงไม่สามารถจะดึงรั้งฉันได้ฉันลอยไปหมดเลยแล้วพอวันนึงก็รู้ว่าเขามีแฟนเก่าแล้วแฟนเก่ามาหามันก็แบบนอยอ่ะเพราะว่าเหมือนที่พี่แอมบอกนะแฟนเก่ามาแต่ฉันเป็นใครอ่ะฉันไม่ใช่แฟนใหม่ด้วยซ้ำฉันจะไปหึงอะไรเขามันไม่มีสถานะที่ชัดเจนไงซึ่งพี่ตัวไรอันเองก็รู้สึกว่าฉันเป็นใครอ่ะฉันจะไปถึงเขาก็ไม่ได้แต่พี่เจนเองก็ยังไม่ให้สถานะกับไรอันเหมือนกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเจนก็อ่านไรอันไม่ออกเหมือนกันว่าไรอันต้องการอะไรแต่เขารู้สึกว่าตอนที่เขารักใครนะเขารู้สึกว่าเขาชอบไรอันและการที่เขาเจนไปคุยกับตัวของนายเนี่ยก็คือคุยกันเรื่องงานล้วนๆเลยนะความสัมพันธ์ครั้งเก่าไม่มีอะไรแค่อาจจะมีเยื่อใยบางอย่างให้ขอความช่วยเหลือเฉยๆเท่านั้นเองซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไรอันน่ะรักเจนมากแค่ไหนแต่เขารักแบบแสดงออกโกรธก็คือโกรธหลงก็คือหลงชอบก็คือชอบแต่เจนน่ะเก็บอาการไว้หมดเลยจิกมือตลอดจิกมือไว้ตลอดไม่ยอมบอกความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอไรอันได้บอกความรู้สึกตัวเองออกมาแล้วอะได้บอกว่าตัวเองอยากรู้อะไรไม่ชอบอะไรเจนเขาเข้าใจไงพอเจนเข้าใจเขาก็แค่ต้องการให้แสดงออกมากขึ้นนั่นคือการแค่กอดเนาะให้รู้ว่าฉันก็ชอบเธอเนาะฉันรักเธอนะ EP หน้าน่าจะหวานกว่านี้อีกเพราะ EP หน้าจะเป็นการรุกหนักแล้วว่าฉันจีบเธอฉันจะเอาเธอเป็นแฟนนะฉันอยู่กับเธอนะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ไรอันต้องการให้เห็นว่านี่แหละคือการที่เธอมารุกจีบเราเธอชอบเราจริงๆเธอแสดงออกให้ฉันดูหน่อยไม่ใช่คิดไปเองฝ่ายเดียวแค่รองเท้าอาจจะไม่ใช่เป็นเครื่องพิสูจน์ก็ได้นะว่าเธอชอบฉันมันก็คือประมาณนี้ที่มันเกิดขึ้นกับคู่นี้เนาะมันก็ต้องรอดูต่อไปว่าเป็นยังไงแต่ถามว่าออฟเล่นดีอ่ะคือออฟเล่นแบบเหมือนกับแบบมีเยื่อใยให้กับตัวละครอย่างนายเนาะแบบว่าเหมือนกับเป็นแฟนเก่าจริงๆแต่ก็มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องอยากจะไปรับจ็อบเสริมเรื่องนี้จะเป็นเรื่องนึงที่จะเกี่ยวข้องใน EP ต่อไปก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงโอเคครับทีนี้มีเรื่องนิดนึงของป๋ากับตัวบะหมี่เนาะที่บะหมี่ป๋าเขามาขอโทษกันเขาบอกว่าฉันเข้าใจเธอผิดไปฉันแกล้งเธอทำให้เธอแบบไปล้มมอเตอร์ไซค์เจ็บจริงๆไม่ต้องการงานวันนี้ก็ได้พอมันรู้สึกผิดต่อกันแล้วกันมันเลยมาขอโทษกันแล้วมันก็รีคอลกลับไปได้ว่าฉันเคยทำเรื่องไม่ดีกับคนตรงหน้าไว้แล้วฉันก็อยากจะขอโทษเราชอบภาษากายของตัวป๋านะที่เขาเล่นโดยการเอามือจิกที่เข่าอยู่มาแสดงได้3อย่างด้วยกันหลักๆคือ1คือเขากำลังกังวลอยู่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงดีกับสถานการณ์ตอนนี้2คือเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงหรือจะพูดอะไรออกไปยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะขอโทษดีไหมลังเลอยู่อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นภาษากายของการปิดความรู้สึกตัวเองที่ไม่เปิดใจให้คนตรงหน้ามันเลยเอามือจับเข่าตัวเองเอาไว้แบบนั้นนะฮะอยู่ข้างใต้แล้วทำหน้าแบบบางทีเหมือนกับเรากำลังเก็บซ่อนอารมณ์ของเราไว้ที่แท้จริงอยู่แล้วเราก็ทำหน้าปั้นยิ้มใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายพอมันเป็นการขอโทษซึ่งกันและกันแล้วมันก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วอะเขาเลยเอามือขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้วก็แสดงถึงกันว่าฉันเปิดใจให้เธอแล้วฉันพร้อมจะรับฟังเรื่องเธอแล้วว่าภาษากายมันค่อนข้างดีทำให้รู้สึกว่าโอเคเพื่อน2คนนี้เคลียร์กันแล้วจริงๆแล้วก็พร้อมจะเปิดใจรับฟังอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายรู้สึกแบบไหน
โอเคตรงนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดโอเคเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องใหญ่ที่อยากจะพูดมากสุดคือเคสของป๋าเนาะแล้วก็หัวหน้าคุณ CEO แล้วก็คุณหัวหน้าฝั่งที่เป็นหัวหน้าการเงินเนาะแผนกบัญชีแล้วก็เรื่องของตัวป๋าที่ทำเรื่องของบัญชีเราอยากจะว่าหัวหน้าป๋าหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือพี่หมูแหละพี่หมูเขามาบอกว่าเขาไม่ได้สอนงานเขามาขอโทษตัวพี่หัวหน้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเขาไม่ได้สอนงานเขาขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยทำให้ตัวหัวหน้าบัญชีรู้สึกผิดแต่จริงๆเราอยากจะบอกนิดนึงว่างานบางทีงานบางอย่างอะถ้าคุณไม่มีเวลาสอนคุณต้องทำเองอะเขาเป็นเด็กฝึกงานนะเขาเป็นน้องใหม่อะงานที่ไม่มีความสำคัญงานที่เกี่ยวกับเงินทองอะต้องให้เราต้องเป็นคนทำเองไม่ใช่ปล่อยให้เด็กฝึกงานมาทำแล้วว่าอันนี้คือแบบนอนเซนส์มากๆเราไม่แน่ใจว่าที่ฝึกงานที่ไหนมีทำแบบนี้หรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณกำลังทำผิดอยู่เนาะคุณกำลังสอนเด็กแบบผิดๆอยู่อะไรเงี้ยก็ควรจะเปลี่ยนวิธีการละกันอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่ประหลาดไปนิดนึงแต่โอเคถ้าต้องการมันสุดโต่งแหละในตัวของซีรีส์เนาะให้มันสุดโต่งไปถึงขั้นที่ว่าตัวป๋ามันถูกดูแคลนมามันดูทำผิดมาแล้วว่าประเด็นตรงเนี้ยแค่เล่าเรื่องป๋าพี่เดียวเราชมแล้วตบมือให้เลยว่าภาพดีเล่าเรื่องได้ดีมากแล้วทำให้เห็นเรื่องราวของหลายๆมิติทั้งตัวของเด็กที่มาดูเรื่องนี้เนาะคนที่ก็จะเป็น first jobber เพิ่งเรียนจบใหม่กำลังทำงานกำลังฝึกงานอยู่รวมถึงสอนผู้ใหญ่อย่างพี่แฮมด้วยคนที่เป็นหัวหน้างานด้วยคนที่เป็นพี่เลี้ยงของเด็กด้วยว่าควรต้องทำตัวแบบไหนเรื่องแรกเลยคือสิ่งแรกที่เขาสอนคือตอนที่ป๋าเนี่ยเขามาที่แผนกบัญชีแล้วเขาดูแผนกบัญชีจะดูหัวจดเท้าเนาะเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจว่าเนี่ยพอเขาแต่งตัวแบบเนี่ยแล้วพวกแผนกบัญชีก็พูดได้ว่าแต่งตัวแบบนี้มันดูน่าเกลียดต่อคนนู้นคนนี้มันเลยทำให้เขาที่มีปมอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดเรียนโรงเรียนที่ไม่ดีมหาลัยที่ไม่ได้เก่งมากรวมถึงการแต่งตัวแบบนี้มันทำให้เขาเป็นคนที่ไม่เก่งกว่าคนอื่นเป็นคนที่ได้โอกาสน้อยกว่าคนอื่นเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกว่าไม่เห็นค่าตัวเขามันไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆรู้ไหมครับที่หัวหน้าต้องคุยกับลูกน้องหรือใครก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานจะคุยกับเด็กๆบางทีเราไม่รู้นะคะว่าเด็กๆแต่ละคนหรือคนร่วมงานแต่ละคนเขามีปมมีปัญหาในชีวิตบ้างการที่คุณพูดออกไปโดยคุณไม่คิดพูดออกไปโดยที่ไม่หน่อมน้ำใจกันและกันน่ะโดยไม่คิดว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันใส่กันอย่างเดียวอ่ะบางทีมันทำให้เขาอ่ะมันไปขยี้อะไรบางอย่างในใจเขาทำให้เขารู้สึกว่ากลายเป็นกับดักในชีวิตเขานะคนบางคนนะที่พี่แฮมเห็นนะเด็กใหม่ๆที่เข้ามาทำงานน่ะคนบางคนนะเขาเก่งมากเลยนะแต่ถูกปิดล็อกความเก่งไว้อยู่กับการที่หัวหน้าเก่าๆเขาไม่เคยสอนงานหัวหน้าเก่าๆไม่เคยยื่นโอกาสให้เลยในการทำงานพี่แฮมมีลูกน้องคนหนึ่ง เขาเป็นคนทำงานเนียบมากเป็นคนทำงานแบบไม่เอาไปทัดท่าไม่มีตัวไหนผิดเลยในเรื่องของการแก้คำผิดแทบจะไม่มีเลยแต่เขาอะแค่เป็นคนที่ไม่แบบคิดแบบมีเหตุมีผลนะไม่ค่อยได้ไม่รู้ว่าต้องตั้งต้นยังไงไม่รู้ต้องคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบไหนซึ่งหัวหน้าเก่าเขาเห็นว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้ก็คิดว่าเขาโง่คิดว่าเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่เคยป้อนงานที่ต้องใช้ความคิดที่เป็นแบบลึกซึ้งขึ้นหรือคิดแบบตกผลึกมากขึ้นให้คนนี้ทำเลยให้งานที่ไปทำแบบแพทเทิร์นเดิมๆซ้ำๆเดิมๆจำเจอยู่แบบนั้นเป็นงานที่เหมือนกับว่าแค่แก้คำให้มันถูกก็พอแล้วเพราะเขาแก้คำไม่เคยผิดเลยซึ่งเราสำหรับรู้สึกว่ามันทำให้มันเป็นการให้งานแบบรู้สึกว่ารุ่นน้องคนเนี้ยอยู่ในระดับแบบเนี้ยทำงานเป็นแค่เนี้ยฉันก็เลยให้แค่นี้โดยไม่เคยให้ความท้าทายใหม่ๆโดยไม่ดูว่าจริงๆแล้วคนเขาอยู่ในกราฟไหนของคนนะเดี๋ยวที่แฮมพูดมากกว่านี้มันจะดูลึกเกินไปจริงคนมันสามารถจะแบ่งเป็น4กลุ่มได้นะว่ากลุ่มที่ทำงานเก่งและมีแพชชั่นมีความพยายามกับกลุ่มที่ไม่มีแพชชั่นเลยแต่ทำงานเก่งกับกลุ่มที่มีแบบว่าแพชชั่นเยอะมากเลยแต่ทำงานไม่เก่งหรือกลุ่มที่ไม่มีอะไรเลยทั้ง2อย่างเนี่ยมันมีคนอยู่4กลุ่มอยู่มันอาจจะวิ่งไปวิ่งมาในงานแต่ละประเภทนะไม่ใช่คนเดียวจะเป็นแบบนี้นะหมายความว่าเหมือนที่ตัวของป๋าไงป๋าเนี่ยทำงานอาร์ตอาจจะแบบโอ้โหมีแพชชั่นมีความต้องการแล้วก็เก่งด้วยแต่ทำงานบัญชีเนี่ยไม่มีแพชชั่นอยากจะทำเลยและความเก่งก็ไม่มีด้วยอยู่ติดลบเลยทุกคนน่ะมันจะมีแบบเนี้ยอยู่4มุมเสมอทีเนี้ยพอเราเห็นว่าลูกน้องคนเนี่ยมันถูกหัวหน้าคนเก่าอ่ะบอกมาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่มีทั้งพรสวรรค์และคุณก็เป็นคนที่เป็นคนที่ไม่มีทั้งแบบความพยายามแพชชั่นแล้วก็ไม่มีทั้งความเก่งคุณอยู่ตรงเนี้ยฉันก็ให้งานคุณแค่แบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามองผิดไปนะพอเราเห็นน่ะคนถ้าไม่มีพรมันไม่มีพรคนที่มันไม่มีแพชชั่นน่ะมันจะไม่ทำงานเนียบหรอกคนที่ทำงานเนียบทำงานเป๊ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขามีความ
พยายามอยู่เขามีแพชชั่นในการทำงานอยู่แต่แค่เขาไม่มีความสามารถหรือความรู้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพอเขาอยู่ตรงเลเยอร์เนี่ยเราสามารถดึงเขาขึ้นมาได้ถ้าเรารู้ว่าเขาต้องทำอะไรที่มันได้ดีพอพี่แฮมมาเห็นลูกน้องคนนี้ตอนพี่แฮมได้ลูกน้องคนที่โอนมาจากอีกคนหนึ่งคนเก่าอ่ะเขาพี่แฮมเห็นว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนี้ได้ดีนะเขาทำงานละเอียดงั้นเขาควรทำงานที่มันเริ่มจากความที่มันมีความคิดที่ไม่ซับซ้อนลงไปบ้างแต่มันเริ่มยากขึ้นมาทีละนิดแล้วพี่แฮมก็ฝึกเริ่มป้อนงานให้มันยากขึ้นทีละนิดแล้วก็สอนการคิดแบบเป็นระบบสุดท้ายเธอ10 ปีที่ผ่านมาที่เขาอยู่ที่ทำงานเดียวกันมาเนี่ยเขาแทบเป็นคนแบบเหมือนไม่มีใครสนใจเพราะเขาทำงานแค่แบบเดิมๆจนแบบเราปรับ2-3 ปีมานี้ที่ปรับเขาก็คือว่ากลายเป็นตอนนี้เขาทำงานยากๆได้แล้วนะยากขึ้นได้แล้วก็ไปสอนงานน้องๆได้แล้วด้วยคือมันอยู่ที่ว่าต้องดึงเขาขึ้นมายังไงคือคุณประเมินเขาผิดคุณก็ใช้งานเขาผิดเข้าใจปะแล้วเขาไม่ได้มีแค่งานทุกคนไม่ได้ไปทุกงานที่ทำงานได้แบบไม่มีทั้งพรแสวงไม่มีทั้งความพยายามแล้วก็มีทั้งแล้วก็ทำไม่เป็นด้วยมันไม่ใช่แบบนั้นเราต้องหาข้อดีให้เจอว่าเขาเก่งอะไรแล้วเราค่อยไปพุชตรงนั้นเพราะหัวหน้าที่ไม่ดีหัวหน้าที่ไม่เคยมองเลยว่าลูกน้องเรามีดีตรงไหนแล้วก็ผลักเขาไปแบบนั้นสิ่งที่พี่จะบอกอะไรนี่คือสิ่งที่ป๋าเจอนะคือป๋าพอเขาโดนคนที่แบบกดเขาแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาประมาทไม่รู้สึกว่าเขาเก่งอะไรเลยบางทีมันไม่ใช่กดด้วยการกระทำอย่างเดียวมันกดด้วยคำพูดก็ได้นะเด็กบางคนถูกคำพูดกดเอาไว้นะครับผมจนเขาเหมือนจะเป็นเพดานของเขาว่าเขาไม่เก่งแล้วเขาก็จะหลังจากนี้เขาจะไม่เชื่อว่าเขาเก่งบัญชีอีกเลยเขาจะไม่เชื่อว่าเขาทำบัญชีได้อีกเลยถ้าไม่มีใครสอนเขาแล้วยังพูดกับเขาไม่เก่งถ้าป๋าไม่ได้เจอพี่หมูไปขอโทษพี่ผู้หญิงหัวหน้าบัญชีและพี่หัวหน้าบัญชีนิสัยดีมากพอจะมาขอโทษน้องแล้วว่าหลังจากนี้ป๋าคงไม่มีใครที่มาสอนวิชาบัญชีแล้วแหละและให้รู้ว่าป๋ามีดีกว่านี้ป๋าทำบัญชีได้นะเว้ยแค่ต้องการคนที่ฉลาดและคนที่สอนเป็นมาสอนเท่านั้นเองมันไม่มีใครสอนเฉยๆแค่นั้นเองสุดท้ายเราเลยชอบซีนนี้มากๆเลยที่อยู่ดีวันนี้พี่ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกผิดแล้วก็มาขอโทษมันจะให้เห็นว่ามันไม่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยแต่มันเกี่ยวกับว่าพี่นั่นแหละไปล็อกความคิดของน้องและทำให้น้องรู้สึกว่าตัวเองแย่แค่ไหนเท่านั้นเองถ้าที่ทำงานมันมีคนแบบนี้เยอะเนาะที่ดูถูกกันแบบด้วยคำพูดแค่ส่งงานมาก็ทำมาแบบนี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอคือถ้ามันดูถูกกันแบบนี้ตลอดเวลามันก็จะกดความสามารถของคนนั้นลงไปเรื่อยๆจนคนนี้อาจจะกลายเป็นสุดท้ายไปอยู่ตรงที่พี่แม่บอกคือเขาไม่อยากจะทำอะไรอีกแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งด้วยแท้จริงทุกคนมันมีความเก่งเป็นของตัวเองหมดเหมือนที่ป๋ากำลังบอกว่าเขาทำเงาะกระป๋องเก่งทุกคนเขาทำได้ดีกว่าคนที่ทำเงาะกระป๋องขายด้วยซ้ำเห็นไหมทุกคนมันมีข้อดีของตัวเองมาอยู่ที่ว่าคุณจะหยิบขั้นตอนนี้หยิบข้อดีตรงนี้ออกมายังไงขั้นตอนตรงนี้ออกมาทำยังไงให้มันเด็กคนนี้เก่งขึ้นถ้าพี่แฮมสัมภาษณ์เด็กแล้วเด็กบอกว่าเด็กคนนี้ทำเงาะกระป๋องเก่งนะพี่แฮมจะรู้สึกว่าเด็กคนนี้ทำได้2 อย่างเลยป่ะ1คือคุณแต่ทำงานจำโปรเซสได้ถ้าคุณชอบสิ่งที่คุณชอบคุณสามารถจำโปรเซสได้ว่าต้องทำ1 2 3 4ต้องทำน้ำเชื่อมก่อนต้องแกะเงาะยังไงต้องเลือกเงาะยังไงแสดงว่าคุณเป็นคนละเอียดนี่คุณเป็นคนพิถีพิถันนี่บวกคุณเป็นคนทำงานอาร์ตได้ดีด้วยแสดงว่าไงแสดงว่าเขาเป็นคนพิถีพิถันถ้าคุณให้งานที่ต้องใช้ความพิถีพิถันกับคนเนี่ยเขาทำได้ดีเห็นปะบางทีการสัมภาษณ์เด็กมันบอกอะไรได้หลายอย่างนะว่าเด็กคนนี้ทำอะไรได้ดีทุกๆคำสัมภาษณ์ทุกๆประโยคคำถามมันมีผลหมดมันมีอิทธิพลหมดในการตัดสินใจไม่ใช่ว่าถามไปลอยๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่เลือกพยายามจะบอกว่าผู้ใหญ่เวลามองเด็กให้มองหลายๆมุมด้วยไม่ใช่มองแค่มุมเดียวว่าเด็กเขาเก่งอะไรหรือแต่งตัวแบบไหนเขาเริ่มเปรียบเทียบว่าสมมติเด็กคนนี้แต่งตัวมาไม่ดีแล้วมาสัมภาษณ์งานเราว่าการแต่งตัวดีไม่ดีมาสัมภาษณ์งานหรือการแต่งตัวดีไม่ดีมาทำที่ทำงานมันอยู่ที่ว่าการเทศะในที่ทำงานนั้นต้องการอะไรและงานนั้นมันต้องใช้เครื่องแต่งกายหรือเปล่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่พี่ผู้หญิงหัวหน้าบัญชีพูดมันก็มีผลเหมือนกันว่าคุณแต่งตัวแบบเนี้ยลูกค้าได้ไปเดินมามันทำให้ลูกค้าเห็นแล้วมันไม่โอเคมันโอเคจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับไปถามตัวเองเหมือนกันว่าแบบนี้โอเคไหมแต่ไม่ใช่ว่าการมาบอกว่าการแต่งตัวแบบนี้มันไม่ให้การดูถ้าเขาตีความผิดเหมือนที่ป๋าตีความคือโดนดูถูกว่าฉันแต่งตัวไม่ดีทำให้ฉันไม่มีโอกาสแบบนี้ก็น่าสงสารเกินไปเพราะว่าเห็นไหมเพราะว่าที่เราสื่อความผิดไงแต่ถ้าสมมติเพราะเราบอกว่าเขาแต่งตัวแบบนี้มันทำให้ผู้ลูกค้ามองไม่ดีคุณเหมือนกับคนเฉยๆคนที่ทำแบบเหมือนกับเด็กที่มาจากต่างจังหวัดและสิ่งนี้มันก็เก็บเอาไว้เพราะเขาตีความในสิ่งที่คนสื่อความมาผิดแล้วเขาเก็บเอาไว้ในใจสุดท้ายไปบ่นให้กับ CEO ฟัง CEO บอกว่าเฮ้ยยูไม่เคยมีใครคุณบอกคุณโง่เลยนะไม่มีใครบอกคุณแต่งตัวแบบนี้ดูโง่เลยนะไม่ใช่พ
พอเขาสอนวิธีใหม่สอนมุมมองความคิดแบบไหนว่าที่คุณแต่งตัวแบบนี้ไม่รู้โง่แต่มันอาจทำให้คนเข้าใจคุณผิดถ้าคุณแต่งตัวบางอย่างบางเวลาบางครั้งมันอาจทำให้คนมองเข้ามาแล้วครับเข้าใจคุณผิดได้ถ้าคุณอยากจะปรับอะไรบางอย่างคุณลองปรับดูไหมอาจจะปรับด้วยคำพูดของคุณกับปรับด้วยกิริยาท่าทางของคุณมันถ้าคุณมันมีหลายอย่างที่มันมีคนเรามันมีหลายมุมอะครับที่จะเผยออกมาได้คนเราไม่ได้เก่งแค่มุมเดียวไม่ดูดีแค่มุมเดียวหากแต่งตัวไม่ดีแต่คุณเป็นคนฉลาดมากเขาก็นับถือในความฉลาดคุณอยู่ดีมันอยู่ที่ว่าคุณจะพรีเซนต์ตัวเองในมุมแบบไหนนะฮะงั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะบอกคือว่าการแต่งตัวไม่ใช่สำคัญแต่คุณต้องรู้ด้วยว่างานของคุณการแต่งตัวสำคัญไหมนั่นคือคุณต้องกลับไปถามตัวเองก่อนถ้าพี่แฮมทำงานพี่แฮมทำงานอยู่องค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่โตมีคนแบบไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าทุกวันก็ได้แต่เป็นมีผู้ใหญ่เดินเหินตลอดเวลาเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรถ้าพี่แฮมแต่งตัวแบบเหยียบรองเท้าแตะมาก็คงจะดูไม่ดีถูกปะมันก็ต้องใส่สูทมันก็ต้องผูกไทมันก็ต้องแต่งตัวใส่เชิ้ตอะไรบ้างเพื่อให้มันดูดีขึ้นมาเนาะมันถามว่าเป็นสิ่งที่อยากจะทำไหมอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำมันทำให้เราทำงานดีขึ้นไหมก็ไม่ใช่แต่มันคือเขาเรียกว่ากาลเทศะมันคือภาพที่คนเขามองเข้ามาบางครั้งนะครับพี่แฮมบอกแบบนี้เลยแล้วกันว่าการแค่แต่งตัวดีแต่งตัวให้ดูดีเหมาะสมกับสถานที่มันเป็นประตูผ่านทางอย่างดีเลยให้คุณทำได้หลายอย่างแม้มันจะไม่ทำให้คุณบอกว่ามันไม่ได้ทำให้คุณฉลาดขึ้นเพราะพี่แฮมจบธรรมศาสตร์มาพี่แฮมจะรู้ว่าธรรมศาสตร์แต่งตัวอะไรไปเรียนหนังสือก็ได้เขาจะพูดเสมอว่าสิ่งที่แต่งตัวมาไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะมีความรู้ดีหรือดีไม่ดีแค่ไหนมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเรียนหนังสือได้ดีแค่ไหนอันนี้ใช่แต่เมื่อคุณไปเจอโลกกว้างขึ้นคุณไม่รู้หรอกว่าขนาดคุณดูคลิปนึงคุณปัดคลิปผ่านพี่แฮมไปไม่ดูพี่แฮมคุณก็ตัดสินในเวลาแค่8 วิหรือ3 วินาทีเท่านั้นเองมันเราตัดสินจาก cover หรือปกก่อนนะฮะคนเราถึงเราจะไม่บอกว่าเราอย่าตัดสินคนจากปกนะเราต้องไปดูไส้ในเขาก่อนแต่ถามว่าเรามีเวลาพอที่จะเข้าไปดูไส้ในเขาไหมไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นคนเราตัดสินจากปกก่อนอยู่แล้วงั้นในบางมุมบางเวลาบางสถานการณ์เราจะเป็นต้องให้เครื่องแต่งกายของเราเนี่ยแหละภาพลักษณ์ของเราเนี่ยแหละการบุคลิกของเราเนี่ยแหละเป็นตัวบอกว่า3 วินาทีนั้นไม่มีค่าต่อคนที่เขามองเราแค่ไหนพี่แอมพูดแบบนี้คือเวลาเราไปงานหนึ่งส่วนพี่แอมออกไปงานเลี้ยงก็ได้งานเนี่ยเปิดซีรีส์ก็ได้งานเปิดภาพยนตร์ก็ได้พอเราใส่สูทผูกไทเราแต่งตัวดีไปหน่อยนะบางทีเราไม่ได้เป็นคนที่มีภาษีอะไรเราไม่ได้เป็นคนทำงานเบื้องหลังไม่ใช่เป็นคนที่มีหน้ามีตาที่คนรู้จักแต่พอเราแต่งตัวแบบนี้ไปพี่เชื่อเลยว่ามันจะเหมือนกับมันจะมีความแบบ outstanding บางอย่างที่คนรู้สึกว่าคนเนี้ยต้องมีอะไรบางอย่างและคนนี้ต้องเป็นใครบางคนและคนนี้ต้องเป็น someone บางอย่างและเราอยากถามว่าเราอยากเป็น someone มันไม่ใช่แต่มาทำว่ามาทำเป็นใบเบิกทางพี่ยังไงมาทำรู้สึกว่าเวลาเราไปคุยกับใครเราเจอผู้ใหญ่รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเจอผู้ใหญ่ในทุกๆโอกาสเช่นเราเจอผู้ใหญ่บางคนรู้สึกว่าโอ้สวัสดีนะครับผู้ใหญ่ก็จะมองคุณเป็นใครอยากรู้จักอยากดูมันดูดีทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะคุยด้วยถ้าคนเราไปเจอผู้ใหญ่ที่เขาชอบมองภาพลักษณ์ก่อนตัดสินคนจาก3 วินาทีแรกก่อนเราก็เป็นประตูอย่างแรกที่ทำให้เขาไปคุยกับเขาได้ง่ายๆเลยบอกเลยว่าพี่แฮมใส่สูทผูกไทไปออกงานหลายๆงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันช่วยพี่แฮมเยอะมากนะในการเข้าหาผู้คนในการที่คนจะคุยกันในการที่จะเปิดโอกาสไปคุยกับใครบางคนเดินมาคุยกับพี่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ง่ายต่อการที่อย่างนึงคือง่ายๆคือการยอมไม่เข้าง่ายคือพอแต่งตัวดีไปนิดนึงนะการรู้แล้วว่าไอคนนี้มันต้องเป็นคนที่แบบเป็นเกี่ยวอยู่ข้างในแน่นอนหรือแบบต้องมางานพิเศษงานนี้แน่นอนเขาจะไม่บล็อกเราทันทีเขาจะปล่อยเราผ่านเลยด้วยชุดของเราเนี่ยก็คือบางทีมันเป็นใบผ่านทางอะไรน้อยซึ่งทำให้พี่แอมต้องพูดเรื่องนี้คือถามว่ามันจะเป็นกับป่าไหมมันอาจจะไม่จำเป็นแต่มันเริ่มพยายามจะบอกว่ามันอาจจะจำเป็นนะในบางสถานการณ์ในบางเวลาในบางมุมแต่มันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดว่าคุณฉลาดหรือไม่ฉลาดต้องแยกจากกันนะการแต่งกายบุคลิกไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณฉลาดไม่ฉลาดเราชอบกิริยาของป่าตอนที่เขาขอโทษแล้วก็ทำหน้าตาใสๆหน้าตาน่ารักแล้วเดินเข้ามาหาพี่ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าบัญชีว่าเห็นไหมมุมเนี่ยคือมุมของความน่ารักมุมของความแบบมีเป็นเด็กเป็นเหมือนกับเป็นเด็กที่แบบมีความแบบรู้จักกาลเทศะรู้จักการพรีเซนต์ตัวเองว่าเราควรอ่อนน้อมถ่อมตนแบบไหนทำตัวบุคลิกแบบไหนเพราะเขาทำตัวดีน่ารักเครื่องแต่งกายเขามันอาจจะเป็นตัวตัดสินแต่พอเราเจอกันมากขึ้นเนี่ยบุคลิกต่างหากเป็นตัวตัดสินเพราะฉะนั้นพี่ผู้หญิงเขาพร้อมที่จะเปิดใจแล้วว่าเด็กคนนี้ก็น่ารักนี่นะเดี๋ยวฉันจะสอนหนังสือเขาแล้วที่จะสอนเขาแล้วว่าทำบัญชีแบบไหนเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องมันถ่ายทอดผ่านภาษาภาพภาษากายออกมาให้เราเห็นว่าเห็นไหมพี่ผู้หญิงคนนี้กำลังมองป๋าเปลี่ยนไปไม่ได้มองเป็นคนที่แบบ
อะไรอ่ะแกเป็นใครอ่ะแต่งตัวแบบนี้คืออะไรอ่ะแต่คือมองแล้วว่าเอ้ยแต่งตัวแบบนี้ก็ใช่นะแต่เด็กมันมีบุคลิกน่ารักว่าเด็กมันมีนะสัมมาคารวะจังเลยเด็กมันอยากจะมาคุยกับเราเด็กอยากจะเรียนรู้จากเราแววตามันออกมาสายตาออกมาท่าทางมันออกมามันออกมาหมดเลยนี่มันคือสิ่งที่จะบอกว่าเครื่องแต่งกายไม่ได้พรีเซนต์ในจุดนี้มันคือมีมุมอื่นให้เราได้พรีเซนต์นอกจากเครื่องแต่งกายเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะพรีเซนต์อะไรกลับมาที่พี่แฮมบอกว่าถึงพี่แฮมแต่งตัวไม่ดีไปงานแต่ถ้าสมมติพี่แฮมพรีเซนต์ว่าฉันมีความรู้นะในสิ่งที่ฉันจะออกไปเวทีนั้นฉันมีความรู้ในสิ่งที่ฉันไปอยู่จุดนั้นเพราะอะไรฉันมีแบ็กกราวด์ของฉันนะที่ฉันทำมาเพื่อจะมาอยู่ในจุดนี้เพราะอะไรบางทีเราโชว์ได้หลายอย่างนะว่าอยู่ที่ว่าเราจะโชว์อะไรออกไปเราจะพรีเซนต์ตัวเองแบบไหนมันพรีเซนต์ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราชอบ CEO ของบริษัทมากๆเขาเป็นคนเก็บรายละเอียดมากเลยนะเก็บรายละเอียดรุ่นน้องหมดเลยเขาแอบมองดูนะว่าตัวของเจนคิดอะไรอยู่เขาแอบมองดูคนนั้นคนนี้การที่เขาเก็บรายละเอียดมากๆทำให้เขาบริหารจัดการองค์กรได้นะแบบเขาเรียกนะเอมพาธีครับผมการเอาใจคนอื่นมาใส่ใจเรามันทำให้คนอื่นรักเขาเป็นหัวหน้าที่คนอื่นต้องรักแน่นอนรู้สึกใส่ใจว่าเดี๋ยวเขาต้องเอาลูกมาแน่เลยเอาข้าวเผื่อเขาละกันเนาะสั่งข้าวเผื่อทีมเขาด้วยให้ OT เขาด้วยเพราะว่าเขาว่าจะต้องเป็นเหมือนกับแบบทำงานเยอะกว่าเวลาทำงานร่วมเวลาคือมันใส่ใจครับถ้า CEO ไม่ลงมาเห็นคนอื่นทำงานเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเนาะแล้วเขาก็สั่งลงมาโดยเขาไม่รู้เรื่องใจคนข้างล่างรู้สึกแบบไหนแล้วว่านี่คือ CEO ที่ดีเนาะในการใช้ empathy แล้วว่าบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเนี่ย CEO ไม่เคยลงมาเห็นระดับแบบนี้หรอกแล้วพอไม่เคยลงมาเห็นเขาก็สั่งแบบแนวแบบเป็นผู้บัญชาแล้วเธอต้องทำตามที่ฉันสั่งเธอต้องทำตามที่ฉันบอกแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่มันจะเห็นได้จากว่า CEO คนไหนใส่ใจลูกน้องมากแค่ไหนใครที่ทำอยู่ในองค์กรใหญ่ๆที่ CEO ค่อนข้างจะเข้าใจลูกน้องและใส่ใจลูกน้องเป็นพิเศษจะถือว่าองค์กรที่ดีมากๆสังคมแวดล้อมคุณก็จะดีตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะดีตามวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้นำเปลี่ยนนะฮะความคิดของคนหัวหน้าเปลี่ยนความคิดของจูดี้ก็ดีเหมือนกันนะที่เธอเสียใจขนาดนี้เธอไปพักก่อนเธอไม่ควรทำงานเป็นสิ่งที่พี่แฮมทำกับลูกน้องเหมือนกันว่าถ้าป่วยถ้าเสียใจถ้ามีอะไรเสียใจมาพักก่อนเพราะให้เธอทำงานต่อไปไม่ใช่ว่าเธอทำงานไม่เก่งนะแต่เธอทำงานจะดรอปลงไปทำงานไม่ดีได้ทำงานเสียหายได้ไปทำจิตใจมันดีก่อนเพื่อให้พร้อมก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานดีกว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจลงไป2คือก็เป็นห่วงเขาด้วยแหละคนบางคนนะครับงานมันเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่เหมือนที่พี่จูดี้บอกเลยคือว่าหากเราไม่ไหวงานก็ทิ้งมันไปได้เหมือนกันถ้าวันหนึ่งเราใจสลายวันหนึ่งเราไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องทิ้งงานเหมือนกันเพื่อดูแลใจเราก่อนเพราะถ้าเราไม่ดูแลใจเราก่อนเราทู่ซีทำงานไปมันมีแต่พังกับพังนะฮะไม่พังทั้งใจเราแล้วพังทั้งงานด้วยดังนั้นสิ่งที่มันควรทำคือเราเททุกอย่างดีกว่าแล้วไปอยู่กับตัวเองให้มันดีที่สุดก่อนแล้วกลับมาทำงานอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมากกว่าพี่แอมเข้าใจตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าเราอกหักมาเนาะเราก็เข้าใจว่าบางทีเราทำงานไม่ได้เลยนะเราป่วยด้วยซ้ำบางทีขอใช้ลาป่วยดีกว่าอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำที่จะมาทำงานให้แบบทำไปแล้วก็นั่งตาลอยๆเลยโดยที่ไม่รู้ได้งานอะไรขึ้นมาแล้วคนก็จะไม่รู้ด้วยว่าเราทำงานได้หรือทำงานไม่ได้ทำแบบแต่เสียเวลาคนอื่นเปล่าๆสู้ลาไปดีกว่าให้คนอื่นคิดว่าเราป่วยอาจจะดีสักกว่าในการใช้เวลาในการฟื้นฟูของตัวเองเนาะบางทีถ้าเราไม่พร้อมเราไปทำงานในแบบที่เราไม่พร้อมมันก็พังเหมือนกันเลยไอ้นี่เข้าใจว่าเนี่ยความเป็น CEO ที่น่ารักมันเป็นแบบนี้สิ่งสุดท้ายที่อยากจะพูดคือสิ่งที่ CEO สอนป่านะฮะว่าป่าบอกเราไม่เก่งเลยเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้ว CEO ก็เล่าเรื่องตัวเองว่าฉันก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันฉันก็เรียนไม่จบเหมือนกันฉันก็มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไรเพราะความฝันสิ่งที่ป่ามีที่คนอื่นไม่มีคือความฝันป่ารู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรคนน่าดีใจเพราะคนอื่นทุกวันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากทำอะไรแต่ป่ารู้ว่าป่าอยากจะเป็นคนที่อยู่ในชื่ออยู่ใน end credit ตอนท้ายของฮอลลีวูดนั่นคือคุณมีความฝันแล้วคุณรู้แล้วความฝันคุณคืออะไรคุณก็แค่ทำระหว่างทางให้ดีที่สุดเพื่อไปถึงความฝันของคุณคำถามในพอร์ตพี่แฮมจะตอบตัวเองนะว่าความฝันพี่แฮมคืออะไรนะพี่แฮมอายุ30กว่าแล้วถึงจะตอบคำถามไม่ได้ตอนนั้นคือทำอะไรได้ดีทำไปก่อนโดยไม่รู้ด้วยความฝันจริงๆคืออะไรต้องดีใจกับเขาด้วยซ้ำว่าเขาต้องชื่นชมเขาด้วยซ้ำว่าเขาสามารถตอบได้ด้วยตัวเองว่าเขาฝันอยากจะทำอะไรคนอื่นอิจฉาเขานะรวมถึงการที่ว่าเงาะกระป๋องคนอื่นทำเขารู้ทำได้ดีอะไรอันนี้คือสิ่งที่เขารู้ว่าเขาทำได้ดีถึงเขาจะไม่ขายก็จริงแต่จะเห็นไหมว่าสิ่งที่เขาทำมันคือความเก่งที่เขาจดจำอะไรต่างๆได้ความพิถีพิถันบางอย่างมันคือข้อดีที่เขามีแต่เขาดึงออกมาใช้ไม่เป็นมันแค่ต้องกระตุ้นให้ถูกจุดแค่ต้องดึงออกมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาสิ่งที่ CEO พูดกับเขาวันนี้เรารู้สึกว่ามันคือโค้ดหรือคำพูดของคนคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตป่าไปตลอดชีวิตเลยจากคนที่รู้สึกว่าฉันมันโง่ฉันไม่ได้เก่งอะไรเลย
แต่มันถูกกระตุ้นด้วย CEO ที่ CEO พูดออกไปมันกลายว่าเขามีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขามีความฝันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาต้องการทำอะไรมารู้สึกว่าเขาไม่กดตัวเองแล้วไอ้กำแพงที่เขาเคยกั้นตัวเองไว้มันได้ทลายออกไปแล้วเขาก็ปลดตัวเองออกมาว่าฉันได้เก่งได้มากกว่านี้เว้ยฉันเป็นคนที่เติบโตไปได้ไกลกว่านี้เว้ยฉันทำอะไรได้ดีกว่านั้นด้วยฉันไม่ให้ดีแค่ฉันไม่ดีแค่งานอาร์ตฉันทำอย่างอื่นได้ดีด้วยมันอยู่ที่คุณได้เข้าไปเรียนรู้มันหรือยังบางทีอะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคืออะไรไหมการที่คุณได้เรียนรู้เพิ่มเติมสกิลของคุณและคุณได้เรียนรู้ศาสตร์อื่นๆที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาด้วยเพราะถ้าคุณเรียนรู้แค่สกิลของคุณอย่างเดียวคุณจะโลกแคบมากๆในสิ่งที่คุณเป็นกิ๊กในสิ่งนั้นคุณชอบในสิ่งนั้นแต่ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งอื่นๆด้วยมันอาจจะต่อยอดความคิดคุณให้มันเกิด creativity ทำอย่างอื่นมากขึ้นก็ได้สิ่งนี้มันแบบจำเป็นมากๆนะแล้วเราเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าทุกคนในโลกยุคนี้ควรต้องแบบว่าเรียนรู้หลายๆอย่างไว้เพื่อคุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะชอบมาก่อนคุณอาจจะเจอสิ่งที่ชอบสิ่งใหม่ก็ได้หรือถ้าคุณไม่ชอบมันคุณจะได้เรียนรู้ว่าที่คุณไม่ชอบเพราะอะไรเราว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเราถึงบอกว่าบางทีนะสิ่งเราแค่ได้คนบางคนที่มาไกด์เราก็เปลี่ยนชีวิตไปได้เลยนะนึกถึงว่าถ้าป๋าไม่ได้ CEO คนนี้นะแล้วป๋าอยู่กับสิ่งแบบนี้จมกับความทุกข์แบบนี้แล้วก็เจอพี่ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าบัญชีว่าทุกวันนะแล้วว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นเด็กฝึกงานที่จบไปแล้วเขาไม่ได้อะไรเลยกลับได้ความกลัวกลับไปกลับได้บางอย่างที่เป็นกำแพงในชีวิตเขาต่อไปอีกจนแบบในอนาคตอีกไม่รู้กี่ปีอะแต่พอเขาได้คุยวันเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเขาเลยว่าเขารู้แล้วเขาต้องการอะไรเขามีความฝันอะไรถ้าเขาไม่รู้เรื่องบัญชีเขาแค่ไปเรียนสิเขาแค่ขอให้พี่คนนี้สอนเขาสิเขาก็ได้เรียนในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วอะแล้วพี่คนนี้ก็เต็มใจสอนด้วยเพราะเขารู้สึกว่าเขาทำเพื่อองค์กรเนาะอยากให้องค์กรมันดีเขาก็ต้องสอนเด็กรุ่นใหม่ๆให้มันเก่งถ้าเด็กมันเก่งเราก็งานสบายขึ้นมันก็เป็นกลับมาหาเราอยู่แล้วอะถ้าเป็นหัวหน้าที่ดีคือควรจะสอนลูกน้องให้เก่งเพื่อให้ลูกน้องกลับมาทำให้ดีขึ้นเราก็จะงานเบาลงในขณะเดียวกันเหมือนกันเราว่าเนี่ยที่พูดออกมาทั้งหมดนะพี่มันอาจจะแรปอัพได้แบบไม่เป็นข้อไม่ได้แต่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่แอมพูดไปมันโคตรเป็นประโยชน์เลยอะมันเป็นประโยชน์ต่อคนดูด้วยเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังอยู่ในภาวะแบบนี้ด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันฝากเลยว่าคนดูเยอะเหมือนกันนะในการที่แบบเขาไปดูแลการเป็นลูกน้องต้องคิดแบบไหนหัวหน้าต้องคิดแบบไหนและสิ่งที่พี่แอมพูดออกไปในมุมหัวหน้าจะเยอะนะเพราะพี่แอมมีความเป็นหัวหน้าเนาะพี่ก็จะสะท้อนความหัวหน้าเยอะหน่อยแต่สิ่งที่มันถ้าใครที่คิดได้จะมองว่าเนี่ยพอพี่แอมพูดไปขนาดเนี้ยบางทีเราจะให้เห็นว่ามุมมองหัวหน้าคิดแบบไหนไงบางทีคนเป็นลูกน้องบางทีไม่เข้าใจหัวหน้าก็อาจจะมองว่าหัวหน้าทำอย่างนู้นทำอย่างนี้หรือเปล่าลืมคิดถึงใจเขาหรือเปล่าบางทีมันคิดมาแล้วแต่แค่เขาไม่ได้พูดสังคมไทยเป็นสังคมแบบนี้ครับคือชมเหมือนไม่ค่อยชมกันแต่เวลาผิดอะย้ำโอ้โหเหยียบซ้ำด่าเพิ่มมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะให้เราเสพความชมบ่อยๆถ้าเขาไม่ชมเราให้เราชมตัวเองว่าเราทำดีแค่ไหนแล้วเราเก่งแค่ไหนแล้วในวันนี้นะฮะแล้วก็ถ้าใครเป็นหัวหน้าบางทีเรามีลูกน้องอ่ะหัดชมลูกน้องบ่อยๆบ้างว่าลูกน้องเขาทำดีก็ชมเขาบ้างไม่ใช่ว่าทำเสียมีแต่วงแล้วให้เขาไปแก้เขาทำดีก็ชมเขาว่าโอ้โหไม่มีที่ติเลยเก่งสุดๆสิ่งนี้คือเราทำกับลูกน้องทุกคนมากๆทำเป็นประจำด้วยแล้วมันก็ดีจริงๆนะครับผมเพราะว่าเราทำอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาบอกว่าเราไปทำให้พี่คนหนึ่งที่เขาแบบว่าเหมือนกับไม่เคยมีใครให้โอกาสเขาเลยอ่ะแล้วเราไปให้โอกาสเขาสอนงานเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชมเขาตลอดเลยว่าโหพี่เขียนงานเนี้ยมากอ่ะพี่ทำงานได้ดีมากเลยอ่ะคือผมแทบจะไม่ต้องแก้อะไรของพี่เลยพี่ทำงานโคตรเป๊ะเลยอ่ะโอ้อยากจะเสริมพี่นะพี่ลองทำอันนี้ดูสิพี่ลองทำอันนี้ดูสิเนี่ยมาทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นกับลูกน้องเราด้วยหรือทำให้เขาใจฟูนะโอ้ฉันก็เก่งนะเว้ยฉันก็ทำได้ดีนะเว้ยฉันมีข้อดีของฉันนะเว้ยฉันมีข้อดีของฉันคืออะไรนะเว้ยมีคนบอกเขาบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้อดีของเราคืออะไรถ้าไม่ตราบโดยที่ไม่มีคนบอกอ่ะเราเชื่อว่าหลายๆคนแบบนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีข้อดีอะไรในตัวเองนะฮะต้องให้คนอื่นบอกถึงจะรู้ตัวเองมีข้อดีอะไรทั้งที่จริงตัวเองสามารถจะตกผลึกได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีข้อดีอะไรอย่างเช่นถ้าตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะลองไล่จากสิ่งนั้นดูแล้วจะเริ่มเจอว่าเรามีข้อดีอะไรอย่างพี่แฮมแบบประชุมเป็นคน observer สังเกตการตลอดเวลาเป็นคน wrap up การประชุมตลอดเวลาเราเอาข้อดีตรงนี้เราสึกเฮ้ยเรามีข้อดีตรงนี้ว่ะแล้วพอเรามาทำช่องอ่ะ YouTube เห็นปะพี่แฮมดูจบปุ๊บอ่ะเราไม่ได้มาจดก่อนมีคนถามว่าพี่แฮมจดบุลเลตไว้ก่อนมาพูดไหมหรือติ๊กอะไรหรือมีเขียนอะไรก่อนมาพูดไหมไม่เคยเขียนเลยฮะดูจบปุ๊บพูดเลยเพราะไม่มีบุลเลตอยู่ในหัวแล้วจะพูดอะไรบ้างเพราะว่าเราสรุปการประชุมบ่อยเราฟังประชุมบ่อยแล้วต้องสรุปการประชุมบ่อยๆมันคือสกิลอย่างนึงที่มันเกิดจากการเรียนรู้และติดตัวมาแล้วรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดีพอสิ่งนี้ได้ดีปุ๊บเราก็เอามาใช้สังเกตในการที่เราดูซีรีส์เอามาวิเคราะห์พฤติกรรมของคนในซีรีส์แล้วก็เอามาใช้กับการสรุปเป็นข้อท้ายซีรีส์ในการรีแอคชั่น
รู้สึกว่าเนี่ยมันคือจริตเราทำให้รู้สึกว่าเราเอาข้อนี้มาใช้กับสิ่งที่เราทำรีแอคชั่นแล้วขณะเดียวกันพอเราทำรีแอคชั่นได้ดีแล้วตัดต่อมานู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้ไปใช้ในงานของเราเหมือนกันวนกลับไปวนกลับมามันทำให้เราต่อยอดความคิดได้เยอะมากๆครับอันนี้ก็สิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆกับการต่อยอดความคิดกับการได้เรียนรู้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้สิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยทำให้เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันละกันไม่ให้เราจะพูดเยอะไปหน่อยวันนี้เพราะว่ามีประเด็นหลายอย่างรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับเราในฐานะคนทำงานเหมือนกันอยากจะแชร์ออกไปเหมือนกันโอเคขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย